สวัสดีครัสวัสดีครับดีครัขอต้อนรับบทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy เย้และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษครับคุณเอ็กซ์ครับผมสวัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีบครับก่อนอื่นก่อนใดต้องขอขอบคุณก่อนคุณเอ็กซ์ที่สละเวลามาให้พวกเราได้แบบว่าช่วงชิงสัมภาษณ์พูดคุยก่อน ยินเพราะว่าดีเลยโอ้โหดีมากมีเอ็นทีคือที่สุดตอนเนี้ยคือมีเอ็นทีคือที่สุสุดดจริงจริงๆแบบโอ้โหแบบไม่ไหวแล้วคือจนแบบไม่ได้ต้องชวนเชิญมาคุยแล้วเนอะใช่ๆเอ๊ะแล้วก็ คุยหรือว่าเราจะมาหลอกลวงความลับอะไร อุ๊ย ได้ไหม ใช่ไหมได้ไหม ผมก็โดนปรับได้เหมือนกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้เริ่มจากพี่เอกก็โดนปรับได้เหมือนกันเอาเป็นว่าเราจะไม่ถามถึงเรื่องแบบกระแสตอบรับตอนนี้เพราะมันดีมากจริงๆครับอยากรู้เลยดีกว่าครับคุณเอกว่าอะไรที่เป็นจุดเริ่มแรกที่ให้คุณเอกเอาเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์คือในตำแหน่งที่จะต้องตำแหน่งในออฟฟิศเนี่ยที่จะต้องหา IP ต่างๆเข้ามาให้แบบเราได้อ่ะได้ทำกันอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะหาเก็บไว้มากมายอะครับอืมแล้วอืมอืมอืมเรื่องเนี้ยเจอนิยายเรื่องนี้แล้วก็อ่านตอนแรกอ่านเรื่องย่อก่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากอ่านเรื่องชอบชื่อเรื่อง อ่ก็าเลยไปหาอ่านเล่มเต็มๆก็คือเรื่องเต็มๆตอนนั้นไม่ได้อ่านไม่ได้เล่มอ่านเป็นแบบในในที่เป็นอีบุ๊กนะครับอืมแล้วก็เอ่ออ่านอยู่แล้วแบบชอบมากเลยอ่ะเพราะว่าเราเราชอบความชอบคาแรคเตอร์แต่เราก็อือยากรู้มแต่คาแรคเตอร์ของทั้งตัวธีรกิจเคียนอาเซนีแล้วก็คุณพิชยรัตน์เนี่ยมันมีความน่าสนใจ ก็อยากจะดูว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็อ่านแล้วก็ไปเสนอกับหลายๆคนหมายถึงว่ากับพี่ๆหรือเพื่อนๆที่อยู่ในบอร์ดการประชุมซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่อธิบายให้คนเล่าเรื่องย่อให้คนฟังยากมากอืเพอ่ราะว่ามาเพราะว่าคือปกติเวลาเราจะวันนี้มีเรื่องอะไรมาเสนอไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องนี้พิกอัพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเนี้ยมันเล่าเรื่องลำบากมากมันต้องเล่าเป็น ปกติเราเล่าเรื่องย่อเราจะเล่าเรื่องเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรถึงทำอย่างนี้ถึงนี้จนถึงตอนจบใช่ไหมครับแต่เรื่องเนี้ยมันต้องเติมมันต้องมีตัวอย่างไดอะล็อกของพระเอกอ่ะมันต้องเล่าด้วยภาพต้องมันต้องเล่าด้วยแบบว่าตัวอย่างอะใช่ไรอย่างเงี้ยเนาะคุณเนยปกติอืมเวลาเราเล่าเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดเป็นเป็น direct speech อะเราจะไม่มีการมาบอกว่าตัวละครตัวละครพูดอะไรพูดอะไรอ่าในอืในมเครื่องหมายบคำพูดเนี่ทนี้ยเราจะไม่ต้องโค้ดไดอะล็อกของอ่าตัวละคร อ่าอ่าอ่าให้กับให้กับให้กับคนอื่นให้เห็นภาพแต่เรื่องเนี้ยคนพบว่าเราเล่ากี่ครั้งอ่ะเราก็หยิบประโยคบางประโยคอะมาพูดหรือมาเล่นเองอะมามามาถึงแบบมามามาเป็นคนพูดประโยคนั้นให้ทุกคนได้เข้าใจว่าตัวละครนี้มันมีความน่าสนใจยังไงมันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้คนเห็นภาพค่อนข้างยากอ่แล้วก็าเพราะว่าเพราะว่ามันคือตัวละครที่จัดมากคือตัวละครมันต้องเอาเหตุการณ์ทุกอย่างทุกการกระทำอ่ะมาเล่าให้ละเอียดมากคือมันเล่าไม่ใช่ว่ามันเล่ายากคือมันต้องเล่าให้ฟังแบบละเอียดมากๆครับคนถึงจะเข้าใจอืมอืมอ่คืออืาไม่จะบอกมได้ว่าเรื่องของนายเอที่เคยไปหักหลังนายบีแล้วก็เคยอย่างนี้อันนี้พวกเรื่องพวกนี้อ่ามันจะอ่าอ่าอ่าสามารถเล่าเป็นแอคชั่นได้แต่เรื่องนี้มันคือแต่นี่แต่ครั้งที่สองก็เป็นอย่างนี้แต่พอครั้งที่สองวันที่สองเจออย่างนี้ครั้งที่สามทำอย่างนี้เลยเว้ยครั้งที่สี่พูดอย่างนี้เลยเว้ยครั้งที่ห้าช็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการไล่ลำดับแล้วพอเล่ามันจะยาวทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยครับอืมเก็เลยรู้สึกว่าอืเออมมันแล้วพอเรายิ่งเล่าอ่ะเรายิ่งสนุกอ่เราอืมาแบบเรายิ่งรู้สึกแบบเห็นภาพมากขึ้นเพราะเราก็เล่าให้เป็นภาพเพราะคนฟังอ่ะจะไม่เชื่อเราแน่ๆจะไม่เข้าใจแน่ๆถ้าเราไม่เห็นภาพเราก็เลยเหมือนทุกครั้งที่เล่าเรื่องเนี้ยเหมือนเราเล่นไปแล้วหนึ่งรอบทุกครั้งเลยอะอะไรอย่างเงี้ยอือ่คือเล่นเองาเพราะว่าเราจะเล่าว่ามาเฟียคนหนึ่งที่เอ่อ อยากจะมีไปมีวันไนท์สแตนกับนายแบบคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนมันจะเป็นเรื่องที่ราบเรียบมากๆเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่คนจะเข้าใจในสิ่งที่เราเผชิญมากับนิยายเรื่องนี้ อ่คือาการเขียนได้เผชิดีมากญทุกบรรทัดจริงๆเราก็เลยติดนิสัยการเล่าเรื่องนี้ด้วยการแบบให้เขารู้เรื่องแบบสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่แล้วาพอพอเราอยากทำเพราะเรารู้สึกว่า
มันสนุกก็เล่าให้น้องๆในทีมฟังประมาณ8 คนแล้วก็เล่าแล้วน้องคนอุ้ยสนุกมากเลยอ่ะแบบนึกนึกถึงใครได้บ้างที่จะเล่นเรื่องนี้ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่าอือ่ามอ่าหนึ่งเนี่ยก็ผุดขึ้นมาก็คือปอนภูวิน อ๋อ แม้ว่าเขาจะเด็กกว่าบทค่อนข้างจะเยอะ อ่คือาคือจริงๆแล้วพีชเนี่ยน่าจะแบบการเป็นช่างภาพระดับประเทศเนี่ยน่าจะมีอายุประมาณสักอย่างน้อยคือตามบทก็คือประมาณสัก25 26แต่นิยายประมาณ26อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องมีผ่านเวลาการสะสรับมประสบฝีมือการณ์อ่าใช่สมแล้วคุณทีก็จะประมาณแบบ30อะไรอย่างเงี้ยหรือ29อ่31าเลยในช่วงเรนจ์ประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกว่าน้อง2 คนอ่ะ เพราะข้อจริงจากเรื่องที่แล้วก็ VR ก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าครับอืมอ่าก็เลยแบบว่าอุ๊ยแล้วเอาจริงตัวอายุก็ตอนนั้นที่คุยกันคือ21 กับ 23อะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแม้ว่าภูวินจะรับปริญญาแล้วในวัยในวัย ในวัย21ในวัย21แต่ว่าแบบเออความก็แอบสงสัยตัวเองอยู่ว่าใช่ไหมวะคาแรคเตอร์มันใช่อะแต่มันจะดูเด็กไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มสังเกตเขามากขึ้นสังเกตเขาทุกอย่างเลยอะสังเกตเขาในในทุกๆเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบในอืมเวลาที่เขามาตึกมาหาพี่ๆที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มสังเกตมากขึ้น แล้วก็เอ่มสิ่งหนึ่งที่ที่ที่น้องเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเออพี่ก็ชอบมาถามว่าชอบถ่ายภาพไหมถ่ายรูปไหมถ่ายภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปซึ่งก็ถามจริงๆแล้วก็ถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าคือเรารู้สึกถ้ามองจากลุคอะเขาเป็นคนถ่ายภาพได้อืมจากไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปได้ก็อืมเลยถามแล้วตัวจริงชอบถ่ายรูปไหมผู้วินบอกว่าผมรู้หลักการของกล้องทุกอย่าง ว่าปรับตรงนี้แล้วจะได้อะไรในเชิงวิชาการในเชิงอืมในเชิงหลักของความเป็นวิทฤษศวกรฎีเนอะความเป็นวิศวะเนี่ยเป็นมันวิศวกรรู้จักทุกอย่างว่าโอเคค่าปรับอันนี้จะสูงอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นรู้หลักการทุกอย่างแต่ผมอาจจะวางเฟรมไม่สวย อ่ว่าาอย่างน้อยเนี่ยเขามีมีแพชชั่นกับมีเรื่องแบ็คแล้วเรื่องถ่ายรูปอยู่บ้างแต่อาจจะไม่เซลฟ์เรื่องการวางเฟรมเฉยๆก็แอบถามว่าเขาถามว่าถามทำไมเขานึกในใจเหมือนกันว่าแบบถามทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ถามไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่เราต้องคุยอย่างจริงจังแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ใกล้จะเป็นไทมิ่งที่เราจะต้องเปิดตัว อือืมทมำไลน์อัพยังไงบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มต้องคุยก็คุยกับพี่ถาก็แบบอุ้ยถ้าเป็นปอนทวินพี่รู้สึกสนุกเลยนะนึกภาพออกเลยนะโอ้ที่เอกเล่ามาเนี่ยอืถ้าเป็นปอนนึมกภาพออกเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยรู้สึกแบบเอออ่ะแล้วน้องล่ะเขาจะอยากเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกมาคุยที่ห้องนี้เลยตรงนี้เลยผมอืผมบอกตรงนี้แหมละแล้วก็ตรงนี้คือปอนกับภูวิน ก็ถามปอนภูวินว่าวันนี้พี่มีเรื่องมาให้เล่าให้ฟัง3 เรื่องอืมปอนภูวินอยากเล่นเรื่องไหนเดี๋ยวมาแชร์กันเพราะว่าคือคือเราก็ต้องคุยกับนักแสดงว่าเขามีแพชชั่นกับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วพอเล่าให้ฟังปอนก็จะรีเช็คก่อนมาเฟียเป็นยังไงอ่ะคือต้องต่อสู้เยอะไหมครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าอืมคือบอยก็จะแบบถามเช็คแล้วก็แน่แหละพี่ก็จะเล่าแบบเหมือนที่แบบจะต้องมีการยกตัวอย่างเล่าให้เกิดภาพที่สุดอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วพอจบอันนี้แบบก็จะบอกเขาว่าคือมาเฟียมันจะเบียวหน่อยป่ะแบบเบียวเลยคืออืมตอนแรกไม่อยากจะพูดคำว่าเบียวไปตั้งแต่ต้นพอถ้าอืใส่มปุ๊บว่าอินพุตว่าเรามาเล่นเป็นพระเอกเบียวกันเถอะเนี่ยปอนก็จะมีความคาดหวังแต่ให้ปอนเขาแคร็กออกมาเองว่าตัวละครเนี้ยมันเบียวไหมวะอะไรอย่างเงี้อ่ายอ่าอ่าแล้วพอเขาพูดออกมาเองว่ามันจะเบียวใช่ไหมครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าน้องแคร็กรโล่หัสงละได้เออแคร็กความ เอ่อแคร็กรหัสของความเบียวนี้ได้แปลว่าโอเคเขาเจอจุดที่เขาจะเข้าใจตัวละครนี้ละแล้วบอกว่าเบียวมากแล้วก็เอ่อปอนก็พูดมาทันทีว่าผมอยากเล่นผมอ่อยากเล่นเรื่องอืนี้ มอืมผมอยากเล่นภูวินคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ภูวินบอกผมโอเคเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือภูวินก็จะสังเกตปอนตลอดแล้วภูวินก็จะมาช่วยผมเล่าเหมือนช่วยทำให้ปอนเข้าใจอ่ะมึงใจเย็นๆก่อนนี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้เว้ยมันก็อย่างนี้ไงอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่รู้สึกว่าแบบเออเห็นความภูวินกำลังให้ความสติพีชปอนเออ ความพีค เอความพีช แบบกำลังช่วยอธิบายให้ปอนเข้าใจมากขึ้นก็โอเครู้สึกเลยว่าโอเคเคมีของสองคนนี้กับบทเนี้ยไปได้แน่ๆแล้วก็ไม่ได้เล่าให้ฟังอีกสองเรื่องที่เหลือว่ามัอืนเป็นยังไงเพราะว่าเขามเซ y yes ตั้งแต่เรื่องแรกเลยออ๋อย่างเงี้ย อือืมมแล้วแล้วก็รู้สึกแบบมันก็จะชัดขึ้นตอนที่ไปไปไปรีทรูกับสำหรับตัวไพลอตเมื่อปีที่แล้วครับก็อืมอ่าฮะคือภูวินก็จะช่วยอธิบายช่วยไกด์ช่วยอันนี้เป็นอย่างนี้เปล่าพี่อะไรเงี้ยคิดของตัวเองได้คิดช่วยคิดของปอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบมันก็ชัดมากขึ้นเรื่อยๆกับการทำงานกับการเป็นพีชแล้วก็ทีสำหรับทั้งสองอืคน มก็พอพออยากทำก็เลยแบบเห็นน้องเห็นประกายความอยากทำของน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบมีไฟแล้วก็บูสต์ energy ตัวเองมากๆกับการทำไพลอตปีที่แล้วรู้สึกแบบสนุกกับการคิดสนุกกับการคิดคู่สีสนุกกับการเอ่อหาโลเคชั่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับไพลอตปีที่แล้วอะครับโหก็เลยดมากโหดมากคุณเอก ก็เลยพออยากทำแล้วก็แบบแต่เราก็ไม่รู้ครับว่าผลลัพธ์ตอบรับจะเป็นยังไงก็พูดตรงๆว่าเราก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะเก็ตหรือเปล่าเพราะว่าตอนเป็นละครเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เอ่อถ้าบอกว่าแบบคนที่อายุสักเลขสามแล้วเนี่ยอาจจะแบบยังอยู่ในยุคที่ละครรุ่งเรืองถ้าสี่นี่คือรุ่งเรืองสุดๆแหละอะไรเงี้ยแต่ถ้าสามเนี่ยยังพอคุ้นในจังหวะที่ชีวิตละครรุ่งเรืองอะไรเงี้ยจอแก้วยังแต่พอคุยได้อยู่เออแต่พอเล็กถ้าเป็นแบบเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในยุคที่ดูละครหลังข่าวเยอะๆแบบนั้นละอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็อาจจะมีละครบางเรื่องที่ถ้าเราใช้เอ่อสายตาของคนในเจเนอเรชันนี้มองอ่ะจะมองว่าสิ่งเนี้ยไม่ make sense อืมสิ่งนี้อืมประอืมหลาดสิ่งนี้คือความไม่เท่าเทียมสิ่งนี้อ่ะคือความชายเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือความหรือชนชั้นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเอ้ยคนอาจจะไม่ได้เก็ตกับตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความกังวลเหมือนกันแต่คิดว่าไม่รู้ล่ะสิ่งที่ตั้งใจคือว่าคุณทีพูดอะไรเนี่ยคนดูต้องเข้าใจอ่ะไม่เขาอาจจะไม่คิดว่านี่คือบทละครด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่คนคุณต้องเข้าใจว่าคุณทีเป็นอะไรคุณทีพูดอะไรอยู่คุณทีกำลังสื่อสารอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมหมายความว่าคือบทของคุณทีเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่ในนิยายด้วยอยู่แล้วหรือว่ามาเพิ่มขึ้นไปอีกครับคุณเอกมีบางส่วนครับใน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 อ๋อในในอืบางส่วนมคืออ่ามีใน EP ต้นๆที่เป็น chapter เนี่ยถ้าเป็นนิยายจะเป็นอีก chapter แรอ่าอ่ากๆเลยจะเห็นชัดว่าพวกพูดจาแปลกๆแต่อ่าฮะไอ้พูดจาเป็น dialog แบบละครเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้มีอยู่ในนิยาย ไม่ได้ชัดขนาดอ๋นั้นอืมมไม่ได้แต่จะมีการพูดจาแบบสำนวนแปลกๆจำพวกว่าที่ทำอยู่ก็ไม่ทำให้ฉันชื่นชมเธอมากหรอกนะหรือว่าไม่อ๋มีอะไรที่อยากได้อแล้วไม่ได้หรือว่าอืเนี่ยมทางคุณนักเขียนเนี่ยก็ใส่มาเต็มมากๆเลยตอนที่เจอครั้งแรกเราก็ช็อกกับการอ่านเหมือนกันว่าเฮ้ยไปขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอก็อแต่ว่าที่มาขยี้พวกดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนหรือว่าเอ่อ อยู่ๆท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบใส่เข้ามาให้ความเป็นติดละครเนี่ยชัดไม่ใช่ให้รู้สึกว่าเป็นคนพูดจาประหลาดแต่ให้รู้สึกว่าเขาในเรื่องคือเขาติดละครหลังข่าวก็อยาอืมกจะเอาประโยคจากละครหลังข่าวที่ที่ที่คนน่าจะจำได้หรือคนติดหูอาจจะติดหูหรืออืมใช่หรือถ้าคนไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรก็ไม่โกรธเลยแบบหรืออืคนจะไม่เก็ตมด้วยซ้ำว่านี่คือ เอามาจากละครเรื่องไหนอย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืเพราะว่าหัวใจหลักของมมันก็คือแบบว่าวิธีการพูดของคุณทีใช่อย่างนี้ใช่เนาะอืมใช่ใช่อืความมหัวใจหลักของคนดูเขารู้สึกว่าคนนี้มีความไม่ธรรมดา อีหยังวะ อีเออหยังวะอย่างวะเงี้ยแต่เออว่าเขาจะรู้ว่าละครหรือไม่ละครไม่เป็นไรเลยอันนี้อ่าใครที่จะรู้ก็ถือว่ารู้ใครที่จะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ก็มีเหมือนกันคือพี่เนี่ยเขียนลิสต์ไว้ประมาณ100 ประโยคโอ้โอ้ในหนังเขียนแยกไว้เองแล้วก็คิดว่ามีโอกาสก็จะใช้ไม่มีโอกาสก็จะไม่ได้ใช้ก็มีหลายๆอันประมาณครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยอืก็มโอ้ไม่อยากจะยัดเยียดเพราะว่าสิ่งครับที่พี่ตั้งใจไว้เนี่ยคือไม่ได้คิดว่าจะให้มันเป็นแบบว่าการโค้ดมา อืมคือไม่ใช่เพื่อจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์อะไรนะครับแต่ว่าเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่ถ้าเราปูไว้ว่าคนเนี้ยเรียนรู้ภาษาไทยจากการดูละครจากการเริ่มดูละครแม่แล้วอาจจะดูต่อไปเรื่อยๆดูนี่แล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆจนคลังชีวิตของตัวเองทางภาษาเนี่ยมันอยู่ที่ไอจอสี่เหลี่ยมหรือว่าจออ่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคือการเอามาใช้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันอะ อือืมมอืมคือมันไม่ต้องพูดว่าเออมันไม่ต้องพูดเป๊ะเป๊ะเหมือนกับที่ตัวละครใดๆเคยพูดแต่ให้เขาเห็นว่าเขาเอามาพูดในชีวิตประจำวันเป็นภาษาของเขาเองอืมเอออืเหมือนมเขาอาจจะหยิบมาแค่คำเดียวหรือก็อาจจะหยิบมาแค่พยางค์เดียวหรือประโยคเดียวอะไรเงี้ยอย่างเช่นอืมแม้กระทั่งคำที่ปอนพูดเองที่เธอจะไปชอบในที่เป็นของ Gifted ที่ปอนเคยพูดในอ่าวอร์อ่าด อ่าพอเอามาใช้นี่ก็อีกบริบทหนึ่งก็คือให้เห็นว่าเขาไม่ได้จำมาพูดเพราะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะโค้ดอืสิ่งมอืมคนหนึ่งรู้สึกขำเขาเจตนาคือเขาจะสื่อสารของเขาโดยใช้ structure grammar structure อืมหรือว่า อืม syntax ในแบบที่เขาเรียนรู้มาตลอดผ่านจอสี่อืมเหลี่ยมอือืมอืมมอืมก็เลยแต่มันไม่ได้กังวลมากว่าใครจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่มันอิมแพกมากเลยนะพี่เอคือพอคนเริ่มรู้แล้วแบบเฮ้ยอย่างเราเนี่ยเรารู้พอเรารู้ครับปุ๊บแล้วเราจะคอยจับตาดูตลอดเลยว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรมาอีกไหมนะแล้วเราจะจำได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับกับคนที่พอรู้ปุ๊บโหฉันต้องไปหาแล้วเอว่ามันเป็นยังไงออะไรแบบไหนจริงอย่างเงี้ยคนพครับ วกนั้นเขามันขยันกันนะ แล้วเก่งเยี่ยมมากเลยอ่ะเลยนะ ก็มีแบบที่สุดบางเรื่องบางคนก็ไม่คาดไม่ถึงจำไม่ได้ก็มีครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ปัญหาอืมแล้วเราก็ไม่ได้กำลังทำชาเลนจ์ว่าเธอคุณจะต้องไปหาไม่ครให้ได้บหรือเปว่าล่าว่าหรือว่าเรื่องไหนใจเราอยู่เราดีใจเสมอที่บางครั้งไดอะล็อกที่ที่ที่คุณทีพูดไม่ว่าจะเกิดจากเขาพูดเองหรือจากในนิยายหรือว่าจากที่เราเอามาจากในละครดังๆบางเรื่องเนี่ย ถูกตีความอย่างจริงใจโดยคนดูอืมหรือแม้ทั้งช่องรีแอคต่างๆรวมทั้งทางแฟนบอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าถูกมองเราหวังเสมอว่าคนดูจะมองข้ามไดอะล็อกเหล่านี้และเข้าใจคุณทีได้แปลได้เหมือนที่พีชแปลได้ตอนเนี้ยอืมตัวละครพีชเนี่ยคงแปลได้โดยอัตโนมัติแหละอือืมมสิ่งที่คุณทีพูดแปลว่าอะไร และผมก็เริ่มรู้สึกว่าคนดูก็เริ่มแปลได้แล้วเหมือนกันอืมแต่ได้แน่ใช่เลยนอนคุณเอกเออโดยที่คนดูจะเลิกจะขำน้อยลงแหละใช่อืมเพราะว่าใช่เราเพราะว่าจะเข้าใจครับเข้าใจแล้วเราอืเราจะมอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าอืมเราจะรู้สึกบางคนใช้คำว่าปกติขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า บางคนใช้คำว่าคุ้นชินบางคนใช้คำว่าเออแบบชินแล้วไม่รู้สึกแปลกใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจเลยว่าคนดูจะมองข้ามเหมือนที่ตัวละครในเรื่องโดยเฉพาะพีชเนี่ยมองข้ามได้หรือยังเอสเนี่ยหรือโมกเนี่ยคงมองข้ามไปได้มานานแล้ว ไม่นานแล้วถ้าเราจะสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าโมกไม่ได้มีความแปลกใจกับไม่กองได้ฮึโจกไม่งี้ได้มีเออแต่ความเอื่อมระอาเอื้อมระอาความเอื้อมแต่ว่าจะไม่มีความพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้เอยจะออืความมอืมซึ่งซึ่งเนี่ยก็ถึงวันที่พอสตรัคเจอร์หรือว่าคำพูดต่างๆมันถูกเข้าใจโดยไม่มี question mark เนี่ยน้อยบางลงเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เหมือนตัวละครก็ทำให้คนเข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนประหลาดหรือแปลกเหมือนกับ EP 1หรือ EP แรกอืๆครับอืมมเนาะรู้สึกเหมือนกันเลย ทีนี้ละครว่าเข้ามาสนุกแล้วมันมีละครเวทีด้วยพี่เอกมาจากไหนฮะไอเดียนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยละครเวทีเนี่ยมันก็แทรกมาตั้งแต่ EP 2เนอะที่มีข้างหลังภาพ ต่าง อ่า ภาพ ใช่ แต่ดาน่าจงใจว่าไม่ให้ร้องเพลงเพราะครับไม่ให้เพราะว่าข้างหลังภาพที่จริงๆแล้วข้างหลังภาพเนี่ยเท่าที่เท่าที่เท่าที่ศึกษามาแล้วกันนะครับมันยังไม่มีเวอร์ชั่นที่เป็นละครโทรทัศน์อย่างอืม ที่เป็นภาพยนตร์ ประโยชน์ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ตั้งแต่คุณนาตยาแดงบุหงากับคุณอัมพลลำพูน ครับ แล้วก็คุณคาร่าพลสิทธิ์กับคุณเคียง ครับ แล้วก็ที่เป็นเอ่อที่จะเป็นละค ภาพ ร จา เว ก ที ของคนจะเป็นละครเวที ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็ตามคุณบี้กับเอ่อคุณแพทย์สุธาชินีหรือ อ่า พี่แหม่มคัทริยาอันนี้ครับก็เคยเล่นเหมือนกันคราวนี้เอ่อตัวละครคือตอนนั้นเราโจทย์ว่าเราอยากจะมีซีนที่เห็นความว่าคลังความรู้คลังความจำคลังข้อมูลแล้วกันของคุณพีทเนี่ยว่าจะพูดจะจีบใครสักคนแม้ว่ามันจะถามจากแอปพลิเคชันมงคลแล้วเนี่ยมันก็จะต้องถ้าเป็นแบบนี้มันเหมือนเรื่องไหนวะที่เคยดูมาอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคข้างหลังภาพเนี่ยชัดเจนมากๆว่ามันคือการทักกันด้วยเรื่องเสื้อผ้าว่าอืม เธอแต่งตัวดูน่าเอ็นดูดีนะชุดแบบนี้ฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเอามาแต่เราจงใจไม่ให้มันร้องเพลงเพราะว่าเราจะเก็บการร้องเพลงเนี่ยไว้ที่ EP อ่า 4 อ่า ดีไซน์ไว้อยู่แล้วว่าจะมีฉากมิวสิควลขึ้นอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะแบบอย่างเนี้ยคิดว่าคุณทีเคยดูอะไรที่เป็นหนัง อืม แบบที่จะมีความเอ่อโรแมนติกสุดๆอยู่ในแบบถ้าเป็นหนังก็คงเคยดูลาลาแลนด์อ่ะถ้าเป็น อืม เอ่อถ้าเป็นละครเวทีแบบรัชดาลัยคุณทีน่าจะเคยเห็นน่ะคุณทีน่าจะแบบชอบได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย เราตั้งใจว่าจะมีซีนเนี้ยอยู่1 ซีนอยู่1 ครั้งในเรื่องนี้ แล้วโจทย์ก็คือความตั้งใจแรกเนี่ยเนื่องจากว่าโมเมนต์ที่มันมีได้เนี่ยมันคือโมเมนต์ที่อยากให้ดูตาแล้วรู้สึกถึงความรักให้สอนกันให้ใช้สายตาในการสื่ออารมณ์ความรักใช่ไหมครับเราคิดถึงเพลง2 เพลงซึ่งเป็นเพลงประกอบละครทั้งคู่เพลงหนึ่งก็คือเพลงอ่า ที่ Truth in Your Eye อะครับก็คือเพลง Truth in the Eye ที่เป็นเพลงทำไมวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความ ความจริง ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเพลงของเขาเองอยู่แล้วแล้วความห ค มาย รั มั บ นแล้วคือการมองตาและสัมผัสถึงความรักได้รู้สึกว่าเพลงเนี้ยจะเป็นเพลงหนึ่งแน่ๆเรากะจะเอาเพลงของปอนภูวินนะมาร้อยเรียงกับเพลงประกอบละครคลาสสิกเรื่องหนึ่ง อีกเพลงหนึ่ง อืม อีกเพลง ซึ่ง ม เป็นเพลงที่พูดถึงการส่งความความรักด้วยดวง ผ่า ตา นดวงตา อื เพราะว่ารู้สึ ม กว่าเพราะเราต้องการจะเน้นเรื่องตามากๆเพราะไดอะล็อกมันส่งมาแล้วว่า อืม ตาคุณไม่เหมือนตาคนมองคนที่มีความรักเลย อืม แล้ว ครับ พอด้วยความเป็นละครเวทีเนี่ยก็เลยจะไปปรึกษาใครดีล่ะ อ่า ก็เลยแกงส้ม อ๋อ โอ้ยพี่แกง ประมาณ29จะถึงโต๊ะทำงานของแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยก็แกงมาที่ห้องพี่หน่อย แกงก็อะไรครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเออพี่อยากทำเพลงเพลงแบบเป็นมิวสิควลซึ่งแกงอ่ะเข้าใจดีอยู่แล้วพี่อยากได้มิวสิควลที่เป็นขนบที่สุดหมายถึงว่ามีการร้องสวนกันมีกา อ่าร การมีดนตรีที่รัวทำเล่นกับให้ใจรู้สึก รวยใหญ่ อะไรอย่าง อ่า เงี้ย อ่าอ่า แล้วก็เพราะแกงเล่นละครเวทีแบบนั้นมาแล้วแกงเข้าใจว่าว่าว่าเพลงที่พี่ต้องการเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็เออแต่พี่ไม่อยากใช้เพลงแบบเพลงของน้องแบบเปล่าๆอ่ะไม่อยากเวอร์อะแกงแต่งช่วงต้นให้มันเหมือนแบบฟังแล้วเพลงอะไรวะ อืม แต่ให้ อื เรา ม ค่อยมาตก เราค่อยมาตกเข้าเพลงน้องนี่ใช่ไหม ใช่ ฮะ ใช่ใช่ อื แก ม นก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณแก้อยู่มาสัก2-3ดราฟต์เองครับรู้สึกว่าจำได้แบบ โอ้ แก้กันน้อยมากๆเพราะว่าแกนเขาแกนพูดตั้งแต่ตรงเนี้ยแกนนั่งตรงเนี้ยแหละก็ว่าเข้าใจโจทย์พี่เข้าใจโจทย์พี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคสบายใจแล้วแกนก็ส่งมาให้ฟังก็ก็ได้อย่างใจที่ต้องการแบบว่าเรฟเฟรนซ์ในหัวพี่เป็นยังไงพี่อยากเอามาใช้แบบไหนซีนของพี่จะเป็นยังไง แล้วก็เลย create ซีนนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก
คุณจ๋าที่เล่นเป็นแม่ใหญ่ฮะอ่า ครับเพราะใช่ไหมครับเขาเป็น เขาเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญกระแสด้านสายทำสายมิวสิคละครอลมาเหมือนกัมิวสิคน อลก็ก็ก็บรีฟกับทางน้องจ๋าเนี่ยนะครับว่าซีนที่พี่เห็นเป็นยังไงแล้วก็ช่วยกันครีเอทซีนกันแบบมันอาจจะไม่ใช่ละครมิวสิคอลเต็มรูปแบบที่เราเคยเห็นมาแต่ว่าอยากให้มีความแบบสนุกอะสนุกดูแล้วแบบดูแบบมันไม่ไม่เรียบอะไม่เรียบร้อยเกินไปอยากให้แบบมาจักรจี้หัวใจคนดูเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย นี่ยังไม่เต็มรูปแบบอีกเหรอครับอองซอมเดินเต็มไปหมดมีท่าเต้นมีแต่โช ก็จริง ว์สคือุดคือจริงๆตอนไปบล็อกช็อตเนี่ยพี่เองก็เล่นเองที่จริงมีเทคหนึ่งที่พี่เล่นโอ้ยซ้ำอะไรอย่างอุ้ยเงี้ยคือแบบที่พี่ก็ลืมไปแล้วว่าพี่เล่นแต่ว่าน้องคนตัดอ่ะเขาแอบพี่เอกอยากดูดราฟต์นี้ไหมครับแล้วเขาก็ เขาก็ส่งมา ๆตายแล้ว ก็ก็คือวันที่ไปบล็อกช็อตก็ไปกับทางน้องจ๋านี่แหละแล้วก็อ่าพี่ก็เป็นพี่อะที่เต้นกับน้องจ๋าไอ้ที่อ่าที่กันเนี่ยที่มือต่อ ที่แบบใช่ใช่แล้วก็วันถ่ายจริงๆก็อย่างที่เคยเขียนไปในทวิตใน X ว่าแบบเอ้ยน้องน้องเอสอะเขาถามว่าคือในในโลเคชันนั้นน่ะมันมีแค่ที่เห็นก็คือว่าเอสก็บอกว่ามีแค่ฉากผมมากางร่มแล้วก็ปลอมตัวเนียนๆแล้วก็หมดแล้วปะครับบอกไม่หมดมีเพลงสุดท้าย นี่ยังไงครับถ้าเปิดเพลงให้ฟังไม่เห็นนี่เพราะมันก็คือเพลงของแล้วผมอยู่ตรงไหนครับมีอะครับมีเอสก็งงเอสก็คือเซอร์ไพรส์เอสก็คือเซอร์เซอร์ไพรไพรส์ส์คือตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบว่าใจเนี่ยคิดอยู่ว่าแบบมีบอดี้การ์ดแน่ๆสี่อ่าคนยังไงบออ่ดี้การ์ดจะต้องมาาเป็นกลุ่มมวลแน่ๆจะมีด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจพี่อะรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่ามีเอสยังไงก็มีเอสเนี่ยคือคนที่เห็นเหตุการณ์มาตลอดรู้ใจทุกอย่างที่ตลอด อันนี้คือตัวเปิดจุกเลย เอคุณเอกอตัวนี้คือก็คุณคุณโมโมกนี่คือตัวปวดจุกนี่เปิดจุกที่แท้ทรูใช่ครับเอก็อก็เลยชวนมาด้วยก็อืเลยอืมมแต่น้องสนุกมากน้องเหมือนแบบคงพักนานนะเพราะว่าเราถ่ายเอ่อช่วงท่อน A1 A2 กันสักพักหนึ่งเลยอะครับอือ่มอืาก็มก็เลยแบบน้องก็คงแบบร้อนร้อนฝีมืออือ่อยากมพี่จัดเลยแบบใส่อยากจัด เต็มมากทุกคนตบมือเฮแบบว่าเล่นเต็มกว่าใครทั้งหมดเลย ตายแล้วคุณโมก ยิ้มโอ้แฉ่ยงเลยพี่เอกแบบนี้พี่เอกบอกว่าอันเนี้ยยังไม่จัดเต็มเราจะมีโอกาสได้ดูแบบจัดเต็มไหมนะหมายถึงอุ๊ยว่ายังไม่จัดเต็มในเชิงของเป็นความเป็นมิวสิคอลอะไรอย่างนี้อ่อ๋ออ่าแต่ว่าก็ละมันก็คงไม่มีมิวสิคอลแล้วล่ะเพราะว่ามิวสิคอลมันก็แบบไปแล้มันจะสับวเออไปแล้ไปวแล้นะวอาจจะมีอะไรอย่างอื่คือแต่นแบบอื่นออกกระบี่เรื่องมิวสิคเหรออลไปแล้วเธอเออไม่ออกไม่กระบี่ไปแล้วตอนเรียนในในหัวคือแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะมีมิวสิคอลจริงๆที่ออนสเตจอะไรอย่างงี้ออนเอ๊อะไรอย่างะนั้นใช่เป็นโปรเจกต์หลังจากนี้อย่างเงี้ยเหรอโอ้อ่า ยอันอันอันนี้เขาเรียกว่าทุ่มหินถามทางไม่ใช่โยนแล้วนะ อย่าเรียกว่าทุ่มหินเลยคือเอาความต้องการของพวกเราเองนี่ยัดเยียดให้คุณเอง หรือไม่ก็แบบว่าเอ้ยหรือคุณเอกฟังแล้วแบบอ๋อเอเอออว่ะทำได้ว่ะอะไรอย่างนี้เผื่อจะมีแต่ว่าในอนาคแต่ตดูอารมณ์นี้มันทำได้จริงนะคุณเอกเนาะมันคือแบบจริงมันไปได้จริงๆอ่ะเพราะว่าโอ้โหการแสดงของบอยกับวินนี่คือแบบใช่ขาดจับภูวินยากมากตอนนี้คือไปไกลเขาเคยเล่นมากมิวสิคอลมาอยู่แล้วด้วยครับสำหรับภูวินอืมอืตั้งแต่เขาอืเล่นมมเป็นเด็ก The Sound of Music รู้สึกเนี่ยเขาเคยเล่นครับเขาเคยเล่นมาแล้วเขาก็รู้รู้วิธีการบางอย่างที่มิวสิคอลต้องการอ่อ่าาอือืมอืมมดีจังไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับพูดถึงแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตถามต่อแล้วกันครับว่าทำให้น้องหลุดออกมาจากเซฟโซนได้ยังไงเวิร์กเออช็อปขจริงนาดไหนถึงได้เออจริมางขนาดนี้คือต้องบอกเลยว่าหลายๆคนจะมองว่าแบบว่าทำยังไงเหรอถึงแบบได้ปอนเวอร์ชันนี้มาหรืออืมจริงว่าอืเน็กมจริงจริงครับหรือว่าทำยังไงเหรอปอนยังไม่ออกจากคาแรคเตอร์สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ อืมคือคือจริงๆแล้วอ่ะเราคือจริงๆแล้วเราเวิร์กช็อปเรื่องนี้ในเชิง acting ของตัวละครเนี่ยไม่ไม่ได้คือเราเคยเวิร์กช็อปตั้งแต่ก่อนไพลอตไปครั้งหนึ่งแต่รู้สึกว่าตอนนั้นนะคือครั้งเดียววันเดียวเพื่อให้มันไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่ไปเจอกันในวันถ่ายไพลอตเลยก็คือประมาณแค่ไปแค่1 วัน
เต็มเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับการถ่ายทำซีรีส์จริงๆเนี่ยทำอยู่ประมาณสัก4 ครั้งอื 5 ครั้งไม่ได้เยอะมาก อืสิ่งมที่ต้องทำสำหรับภูวินก่อนละกันเพราะอาจจะแบบภูวินมันจะมีเรื่องของความบอนของพี่น้องกับบอนนี่ อืม อืม ความเพราะมันคือตัวขับเคลื่อนให้ภูวินให้ตัวละครพีชเป็นคนแบบนี้ อืม อื อืม ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าฉากไหนก็ตามที่ไม่มีลูกพลับอยู่อยู่ในซีน เราจะเห็นถึงความมันจะมันเหมือนมันจะมีน้องอะอยู่ในมโนสำนึกของตัวละคอืรเสมอ มตัวละครนี้ถึงเป็นแบบนี้ ถึงเป็นคนอืที่มที่ยินดีจะเป็นผู้ให้ยินดีที่จะจะมีสติกับทุกๆอย่างผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายอะไรมาด้วยกัน แล้วจะต้องชีวิตมันจะต้องมันจะต้องสมูทขึ้นให้ได้จะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม อืโควิดจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องบอลกับน้องต้องเข้มแข็งมากๆแล้วก็กับบอลเนี่ยก็คือครูวินต้องมีหน้าที่ในการมาฟังมาดูปอนทำเวิร์กช็อปทุกครั้งแม้ว่าจะไม่มีการแม้ว่าจะเวิร์กช็อปไม่เกี่ยว ของภูวินเองอืม ไม่ได้เกี่ยวกับภูวินเลยคือตรงนี้ภูวินไม่ได้เข้าซีนไม่ได้เจออะไรเลย แต่ภูวินต้องมาดูปอนทุกครั้งเพื่อที่จะได้เห็นเห็นอะไรบางอย่างว่าว่าที่จริงแล้วเราให้ดูตลอดแหละทั้งปอนก็ต้องดูของภูวินเหมือนกันเพราะภูอืวินต้องดูของปอนมปอนเนี่ยเราพูดได้ว่าตอนนั้นเรามี3 การ์ดตัวละครนี้มันมี3 การ์ดการ์ดที่หนึ่งเนี่ยตอนนั้นคือคำว่าการ์ดนี่ครูปางเป็นคนคิดให้นะครับ พี่จะเรียกถ้าไม่พี่เรียกว่าลิ้นชักอืมอืมคืออันที่หนึ่งเนี่ยมันคือการ์ดการ์ดเบียวการ์ดตลกการ์ดสนุกการ์ดจังหวะต่างๆซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปเวิร์กกันหน้ากองและบอลมีอยู่แล้วความสอืม นุกอืม อืมการ์ดที่สองคือการ์ดเหงาอืม อืม อืม การ์ดความขาดการ์ดแบ็กกราวด์ชีวิต อืม การที่โดดเดี่ยวไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรแล้วรู้สึกที่เขาพูดใน EP5ว่าทำอะไรรู้สึกว่ามันดีพออืมหรือยังอืมไม่เคยมีใครชมเขา ไปชมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่สามคือการมาเฟียอือืเท่มมากเท่การมามากคุเฟียณเล็กเราต้องฝึกให้ปอนเดินให้ได้บีทที่จะน่ากลัวเมื่อแค่เดินผ่านอืม ดุเนาะ อือืมมหรือการทำให้ตัวใหญ่การทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญที่สุดอืม อะไรอืมเอ่อการ์ดบอสแล้วกันเรียกว่าการ์ดบอสเนาะบอสในเรื่อง ครับการ์ดรู้สึกแบบว่าเพราะว่าตัวปอนเองเนี่ยเป็นคน humble อ่ะเอออืมมันเป็นคนแบบถ่อมตัวเป็นคนเกรงใจคนมันไม่มีการแต่ว่าเซนเตอร์ของตัวละครนี้มันคือเซลฟ์เซนอกเลยทริกครับใช่มันคือแบบมันคือน้ำหนักเท้าที่ลงเสียงทำยังไงถึงปอนถึงจะดูเป็นดูเป็นคนที่ครับจะพูดได้ว่าแค่เดินผ่านก็เสียวสันหลังวาบอืม อือืมมหรือว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆผิวปากก็อุ้ยอะไรของคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืซึ่งมความ3 การ์ดเนี้ยมันจะถูกใช้ไม่เท่ากันในแต่ละซีน ก็จะใช้กับอันเนี้ยสำหรับซีนที่เป็นเวิร์กช็อปแต่พอถ่ายอืมจริงแทบจะไม่ต้องพูดเลยเลยอะคือปอนจะจัดเรียงสิ่งเนี้ย organize เองว่าอันเนี้ยนี้เลยใช่ไหมโอ้อันนี้เลยใช่ไหมอันนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยปอนทำการบ้านกับ dialog มาค่อนข้างดีมาก ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเลยว่าแบบปอนเข้าใจผิดหรือแบบผิดทางโดยมากแบบอืว่ามนี่ตอนแรกคิดวันนี้ต้องเข้าใจผิดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อืยากซับซ้อม นมากรู้ทันหมดทุกอันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอือืมไปอย่างเป๊ะมากๆส่วนภูวินเนี่ยในช่วงต้นๆเนี่ยภูวินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบเตรียมตัวมาในเชิงของเครื่องมือนักแสดงมากเขาจะมีว่าโอเคเขาจะดีไซน์ว่าตัวละครเนี่ยช่องเสียงควรจะเป็นแบบไหน อืมการพูดเป็นยังไงเอ่อพีชเป็นคนสงบ
เขาอาจจะพูดไม่ได้พูดเร็วมาก หรือถ้าพูดเร็วก็อาจจะมีบีทที่จะคิดนาน ใช้เวลาไตร่ตรองทุกอย่างก่อนจะพูดอะไรไปอะซึ่งภูวินแบบทำออกมาได้ดีมากๆอะไรเงี้ยสิ่งที่จะจังหวะแรกๆประมาณ3-4 คิวแรกอ่ะภูวินจะแบบแค่แบบว่าหาตัวละครเนี่ยหาบาลานซ์ของตัวละครเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนดีระหว่างความจะต้องตามคุณทีห้ามคุณทีจะจริงหรือจะไม่จริงหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคือภูวินซึ่งบอกว่าภูวินไม่มีอะไรไม่จริงในโลกนี้ในเรื่อืองนี้มจริงนี่คือความจริงของนี่คือความจริงโลกใบนี้คือโลกจริงทั้งหมดแล้วก็ภูวินหาไอ้บาลานซ์ตรงเนี้ยลงตัวขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นก่อนที่จะมาเปิดกล้องเรื่องนี้คือแบบเป็นเรื่องเทสอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหนัก อืมจะมีความความเรียกว่าอะไรเดียความความความลึกมิติทางความลึกการแสดงใช่ใช่มิติมันจะลึกอีกแบบหนึ่งเงี้ยมันใช้วิธีการไม่เหมือนกันโควินก็ต้องพยายามหาบาลานซ์ที่ดีเพราะว่าพี่ก็บอกว่านี่ซื้อความจริงจากที่ชินอยู่นี่ซื้อไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยว่าเรื่องนี้จะต้องแบบไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เล่าให้ฟังว่าเวลาเราดู ฉากที่เป็นคอมเมดี้มากๆอ่ะมันก็ต้องจริงอ่ะอืม มันอืมมันก็ต้องจริงอ่ะไม่ต้องสไม่ไม่นุกต้องตลกจริงเลยใช่ใช่คนดูถึงจะหัวเราะในความไม่รู้ของตัวละครหรือความช่างไม่รู้ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็แต่ว่าเรื่องจังหวะจังเวะบอกว่าเป็นอย่าไปเครียดอย่าไปคิดอย่าไปดีไซน์อย่าไปคิดอะไรเรื่องนั้นมากเกินไปอ่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราไปมีสมาธิผิดที่สักเปล่า อืมแต่ว่าตัวตัวปอนเนี่ยพอเขาแม่นในในการ์ด3 ใบที่จะต้องบาลานซ์เนี่ยมันก็เลยง่ายแหละคือแบบแล้วเขาเอนจอยมากอะคือวันไหนที่คนทายที่ทั้ง4 คนทายว่าแบบว่าฉากอีพีเนี้ยฉากไหนปอนจะอยากเล่นอะโดยมากทาอ่ายถูกเออคือปอนจะอุ๊ยฉากที่แบบยิ่งยากเท่าไหร่ยิ่งปอนจะคันไม้คันมือแบบวันนี้มีแต่ซีนที่อยากเล่นวันนี้มีแต่ซีนที่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้เฮ้ย ยวันนี้ฉันชอบซีนวันนี้มากฉันอยากถ่ายวันนี้มากอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่มันพูดอย่างนี้ทุกวันอ่ะมันพูดอย่างนี้คือแบบเราเห็น energy อันนี้เนี่ยของปอนอ่ะที่แบบไม่เคยแผ่วไปเลยไปกระทั่งถึงคิวปิดกล้องอ่ะก็ยังมี energy อันเนี้ยอยู่อ่ะคือแบบความอยากจะแสดงออกมาแล้วถ้าไม่ใช่ยังไงบางวันที่เขาแบบมีเหมือนกันที่แบบฉากนี้เขาเล่นไม่ได้เขาจะแบบฉันงงจริงอะเธอฉันงงอะฉันหาไม่เจอ ยังเป็น แล้วยังก็เป็นคุณทีเป็นคุณทีหาอยู่เลิศวันนี้ฉันหายอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ซีนหนึ่งคือตอนนั้นคือช่วงที่เราจะต้องมีพักเบรกการถ่ายทำกันพักหนึ่งเพื่อว่าตอนนั้นก็จะมีคอนเสิร์ตแฟนคอนอ่เสิร์ตา แล้วก็จะมากลับมาถ่ายไม่ได้นะฉันหายไปหมดแล้วบอก แบบพูดไม่เหมือนคุณทีเลยฉันเครียดอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่แหละคุณทีนี่แหละเออเออแต่ว่าโดยเนี่ยครับคือแบบว่าสิ่งยากของภูวินของปอนก่อนละกันของภูวินไม่มีอะไรยากเลยน้องเป็นคนพูดจาชัดเจนเสียงน่าอืมฟังไม่มีการต้องเทคด้วยการพูดไม่รู้เรื่องหรือพูดไม่ฟังไม่ออกอืมสายตาของอันไหนจังหวะไหนควรจริงคนไหนควรไม่จริงเนี่ยจะแบบบอกไปก็คือทำได้หมดแล้วก็จะถามหน่วยได้ไหมประมาณนี้ป่ะพี่เอกคำพูดติดปากของภูวินคือประมาณนี้ป่ะพี่เอก อือืมอืมคือแบบยิ่งฉากยากๆจะถามบ่อยมากประมาณนี้แบบพีเอ็กอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแล้วพอบอกทางแค่ว่าต้องการขอให้อันเนี้ยไปทางนี้อีกนิดนึงเขาก็คือแบบเหมือนกดรีโมทเลยอ่ะเขาทำได้จัดให้อืเสมอเลยมเอออืมแบบที่ได้แล้วบอกว่าพี่ขอเผื่อขออีกทางหนึ่งเขาก็ลองเล่นดูว่าพี่อยากรู้ไม่รู้เป็นยังไงนะอาจจะไม่เวิร์กก็ได้ลองทำดูก่อนเขาก็ลองเล่นให้จนจบเทคแล้วก็เป็นก็อืดีอีกทางหมนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าภูวินอืเป็นนักแสมดงที่แบบ ให้ช้อยการแสดงได้ด้วยแล้วก็กำกับง่ายมากเข้าใจง่ายอ่านใจเราออกอะว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยอือืมอืมมลูกผเพราะมลูกผมเออแหมปอนก็
คล้ายๆกันปอนก็อ่านใจผมออกคุณชอบไหมผมว่าคุณไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ปอนเนี่ยจะเป็นในเชิงแบบว่าปอนเขาจะมีสิ่งปัญหาที่จะแบบบอกปอนเสมอว่าปอนอย่าคิวห้ามคิวเด็ดขาดอะไรออืย่างเงี้ยมอืไม่เป็นมคิวเพราะเรื่องเนี้ยพอมันมีความเป็นละครอ่ะมัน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 ไม่ใช่3-2-1ไม่ได้ไม่ได้สามสองมันแบบหนึ่งไม่ได้มันต้องไม่ใช่คิวมันต้องไหลมาเองต้องมาทุกอย่างต้องมาคิวพูดทุกอย่างต้องหมายความที่สุด อืมอืมไม่แบบปอนต้องหมายความกับต้องจริงใจต่อคุณทีมากๆอืมต้องหมายความไม่มีใครรักตัวละครคุณทีเท่าปอนแล้วนะอืมอืมอืมคุณทีเขาใช้ร่างกายแล้วก็เสียงของปอนในการเป็นคุณทีอ่ะเขายืมของนำเสนออืมอย่างเงี้ยอืแล้วมปอนก็ต้องแบบปอนต้องเซิร์ฟคุณทีเท่าที่ปอนจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่อืงมก็จะมีปัญหาเรื่องแบบ d ด a ล็อกนี้แบบมันไม่หมายความอะไรเงี้ยมีบ้างอ่าอะไรอ่าแต่ว่าแปลกมากเหมือนกันไอ้ d ด a ล็อกยากๆเนี่ยอุ๊ยจำเก่งจำแม่นจำสุดชอบมากประโยคนี้ฉันอยากพูดมากวันนี้ฉันอยากพูดซีนนี้แล้วฉันอยากถ่ายนี่ติดยังฉันอยากไปถ่ายซีนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีความ คดีก็ด่ามากเนาะเออดูคดีก็ด่ามากน่าแล้วแบบรักน่ารักแล้วแบบสิ่งที่ถ้าจะเป็นเรื่องของ acting เนี่ยคือถ้าจำได้ฉากที่เอา EP5ที่จบมาแล้วกันเนี่ยไอฉากที่คนเนี่ยอ่าเนี่ยอ่าอ่าอ๋ออันนี้เป็นฉาไม่กในคิวใช่อารมณ์เป็นเราถ่ายในคิวที่ถ้าจำไม่ผิดไม่สามก็สี่อุ้ยอืโอ้มซึ่งเป็นคิวต้นแรงสี่มากสี่นะถ้าจำว่าสี่และสี่ได้เป็นสี่ที่เป็นผ่าน1 2 3 4ติดกัน อืมอือืมมวันที่สี่ของการถ่ายทำนับจากวันเปิดกล้องที่เราไปที่ฉากกินข้าวเอ่อฉากซื้อรถสักคันดีไหมที่ร้านที่โคมไฟเยอ๋ออะอ๋ออือ๋ออ่อ๋อาๆที่บ้านวันที่สามมาที่บ้านวันที่สี่อยู่ที่บ้านซึ่งด้วยหลักการแล้วเนี่ยวันเนี้ยถ้าออกกอง4 วันติดเนี่ยวันนี้มันจะต้องดรอปต้องยมมากๆความอืมเหนื่อยนะครับทั้ง energy มันต้องหายไปมันต้องดาวน์แหละของทุกเงี้ยคนด้วยของทุกคนเลยแหละของทีทีมงามของอะไรนด้วยก็ว่าไปเพราะว่าก็นอนแบบออกกอง4 วันติดแต่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดเลยว่าแต่หรอกทีเนี้ยยากอืมยาวอืมยาวยาวผมว่ายาวแล้วรู้ว่าปอนจำได้แต่รู้ว่าต้องช่วยน้องอ่าเราต้องซอยทุกอย่างเนี้ยให้ให้มันเป็นชิ้นที่เล็กลง อือ่มาให้มันไม่เป็นก้อนแห่งอารมณ์อันยาวเหยียดแล้วก็มาปล่อยควบคุมไปทีเดียวเรื่อืมอยๆอะไรอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าเทคอันนี้มาประโยคนี้มาเอาอาวุธนี้ไปสู้กับเขาเอาอีกซี่อย่างง้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมีถ้าพูดถึงว่าเอาเลยอย่างเงี้ยเออปอนก็จะติดความเป็นนักเต้นอ่าไม่ได้อ่าทำท่าอ่าเต้นอะไม่ได้อันนี้ต้องไม่ใช่ท่าเต้นจำได้ว่าอันเนี้ยเป็นฉากแรกหลังจากพักกินข้าวเย็นตอน6 โมงเย็นแล้วก็ถ่ายซีนเนี้ยตอนประมาณ1 ทุ่มอืมและทุกคนก็จะแตกกระสานกันไปกินข้าวตามโต๊ะนั้นโต๊ะนี้หมายถึงว่าทีมงานอะไรเงี้ยบ้านก็จะเป็นที่พี่กับภูวินกับปอนจะอยู่ระหว่างนั้นภูวินเขาแอบไปช้อปปิ้งของกินจากที่สวัสดิการก็เลยก็เลยคุยกับปอนก่อนเลยปอนอย่างนี้ไม่อยากให้ภูวินรู้ก่อนว่าจะเจอกับอะไรจะทำอะไรอ่าบ้างเว้ยอ่าเจ๋ง ก็คุยแล้วก็ซ้อมแล้วแบบอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยลองดูทำตามอย่างนี้ มันก็ขำมันบอกแล้วมันก็มาลองเล่นกับพี่ลองเล่นกับพี่แล้วบอกมันก็ขำไปด้วยทำไปด้วยคือแบบว่าบอกว่าลองดูอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเขียนคือแบบว่าให้มันสนุกอ่ะให้มันแบบไม่รู้สึกว่านี่คือการบอกบล็อกกิ้งหรือยคิดอะไรมอะไรอย่างงี้ไปอ่ะแต่พี่อะคิดว่าแล้วว่าอันเนี้ยซีนเนี้ยด้วยซีนเนี้ยมันมีอยู่ในนิยายด้วยแต่ว่าจะอาจจะอ่าไม่เหมือนกัน100%อะไรเงี้ย อ่าแต่ว่ารู้สึกว่าซีนเนี้ยโอ้โหการที่จะพูดว่ามีบรรพสวรรค์หรือนรกมีบรรพบุรุษของตระกูลลีอยู่ด้วยอย่างนี้อันดับแรกปอนพูดให้ชัดนะเพราะมันพูดมันสปีดมันจะเร็วด้วยความที่มันอยากเอ็กซ์เพรสมากมันจะอืมพูดมันจะพรั่งพรูมากไปเอาไปทำเรื่องพูดให้ได้ครบถ้วนก่อนแล้วก็มาสอนกันมาคุยกันว่ายังไงอยากทำท่าไหนอาจจะทำยังไงอาจจะไงจะทำไงต่ออะไรยังไงต่อทีนี้ทำไงต่อ
ขายมาสิอะไรอย่างเงี้ยซื้อเลยมันให้พี่ลองทำแล้วมันนี่คือสิ่งที่มันชอบให้พี่ชอบทำมันจะถ่ายวิดีโอไว้เพื่อให้มาแบล็กเมลพี่บอกว่าตอนออกมาแชร์ให้หมดอะไรเงี้ย เออ ซึ่งไอ้อันเนี้ยมันเป็นอันแบบว่าหาเลยลองดูซิว่ายังไงดีไอ้สิ่งที่เขาก็ทำของเขาได้จนหมดไอ้ทุก acting ว่าต้องจังหวะไหนจะหันหน้าหันหลังอะไรเงี้ยจนกระทั่งบอกว่าถึงไอ้อันที่แบบว่าไม่ได้ใช้อารมณ์บอกว่าปอนถ้าประโยคเนี้ยใช้อารมณ์สุดเออแต่คำพูด ๆแต่ไม่รู้ตัวคุณทีอ่ะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะมีใช้อารมณ์อารมณ์เออกำลังบอกตัวเองว่าตัวเองมีเหตุผลเพราะว่าไม่พอใจอ่ะ ที่ไม่มีเหตุผลเพราะจะหนีไปไม่อยู่ตรงนี้แล้วจะแบบจะหนีแล้วอะไรเงี้ยจึงรู้สึกต้องหยุดทุกอย่างเขาไม่ใช่อารมณ์อะลองดูซิว่าเป็นยังไงมันก็ลองทำบอกว่าแบบสายหน้าเลยแบบว่ามันก็ลองทำดูว่าขำตัวเองเออ แล้วระหว่างนั้นนะเราก็เล่นกันอยู่2 คนอ่ะตอนนั้นบ้านเป็นของเราเพราะไม่มีใครคนอื่นอยู่เลยทุกคนไปกินข้าวกันที่สวัสดิการซึ่งอยู่ต้องเดินประมาณ100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งภูวินก็เข้ามา ทำอะไรกันอ่ะ แล้วครูวินก็ขำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขำมาอยู่3 คนในตอนนั้นให้ลองซ้อมกันเองครูวินก็ลองขำมากแล้วปอนก็บอกว่านี่คือสิ่งพยายามของปอนคือว่าต้องเล่นให้ไม่ขำก่อนให้เล่นให้ต้องเล่นให้ฝืดก่อนไม่เอาต้องไม่เอาเล่นขับเลย ไม่ไม่มันจะไม่ขำถ้าเราเป็นตัวละครไม่เราจะขับไม่ขำเออ อืมคนอื่นจะขำไม่เป็นไรหรือผู้วินจะขำไม่เป็นไรแต่อย่าใช้วิธีแบบเล่นให้ฝืดเล่นบ่อยๆพูดเพราะเดี๋ยวมันก็จะตัวเองก็จะรู้สึกเหี่ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมแล้วพอปรากฏว่าตากล้องเข้ามาช่างภาพแล้วก็ทีมงานทุกคนเข้ามาก็เราก็บล็อกช็อตไว้แล้วว่าจะไปยังไงคือช่างภาพเขารู้อยู่แล้วว่าลงบันไดมานะอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่แต่ไม่รู้ทุกคนแอคชั่นไม่รู้ดีกรี เออือ อ่าอืมพี่วิกีแล้วพี่กลัวว่าเขาจะหลุดขำแต่ระหว่างลั่นลั่นกลางกลองลั่นใช่กลางกลองพี่ก็เลยให้เขาเล่นให้เหมือนถือเป็นการซ้อมไปด้วย1 ทีอ่าเพราะลงบันไดด้วยบันไดนั้นมันลื่นนะครับบันไดบ้านนั้นลื่นอืมากเป็นนักแสดงเคยมตกเคยแบบเหมือนแบบลื่นบันไดลงมาอะพลาไรอย่างเงี้ยดไม่ถึงกับหัวฟาดแต่ก็คือล้มแบบอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอาจเอาให้ชัวร์ว่าอาจจะไม่ล้มไม่มีอุบัติเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระหว่างซ้อมนั้นนะซ้อมผมเคยซ้อมแค่รอบเดียวเพราะมันซ้อมมากกว่านี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะทีมงานก็เลยแบบ ขอไม่อยู่ตรงนี้นะกูขอทุกคนก็เลยไปกองกันอยู่หน้ามอที่อยู่นอกบ้าน เพราะว่ากลัวว่าจะขำ เพราะว่าอืมกลัวเออืมแบบมันไปขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกเอคนแบบอเฮ้ยมันแบบคือรู้ว่าอ่านจากบทก็รู้สึกว่าโอ้โหคุณทีเล่นเล่นใหญ่ดราม่ามากแต่ไม่คิดว่ามันจะไปทางแบบว่าจับขังไว้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดแอคชั่ก็คือซีนนมาใหญ่ซีนแรกเลยแหละที่นักทีมงานที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าที่ไม่จำเป็นเนี่ยขอแบบไม่อยู่ในหน้าเซตไม่อยู่ในซีนเพราะเอว่าอหลุดขำเพราะถ้าหลุดขำน่ะปอนมันต้องขำแน่ๆอะไรอย่างอ่ะเงี้ยอือ่มอืาแล้วถึงมเวลาจริงก็มีทีมงานที่แบบหลุดขำขึ้นมาแต่อึกว่าปอน อึกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ปอนมันก็ทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อืก็นี่คือมคือการทำงานกับปอนก็จะอย่างที่บอกครับถ้าสรุปก็คือว่าผมว่าปอนเขามีความเป็นเขาสนุกที่จะเป็นคนทีเขาไม่ได้เป็นคนที100%แน่อืมอืมๆแต่เขาเอนจอยกับการเป็นคนทีและเขาอืมรักตัวละครทีเออือมากๆเห็นเลยเห็นเนาะมากแล้วมันก็ถ่ายทอดมาถึงคนดูจริงๆเนาะจริงครับจริงแล้วคนดูก็รักทั้งแบบตัวละครทั้งปอนไปด้วยเลยโอ้ยอดจริงพาไปนะครับประปาแต่มาสักครึ่งเรื่องเนี่ยก็แอบคุยกับน้องที่เป็นคอนติเนียที่เป็นควบคุมความต่อเนื่องอย่างเงี้ยแบบ คือคนที่อยู่หลังมอเนี่ยที่มาดูเพื่อเช็คหน้าเช็คผมเช็คคอนเช็คอาร์ตเช็คเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ต้องมานั่งดูเพราะว่าเผื่อมีอะไรต้องเอาไปเติมหน้าเติมตรงนี้หน่อยผมผิดทรงอะไรอย่างงี้คอนติเนียไม่คอนติเนียอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะสังเกตเสมอว่ารีแอคของคนเหในล่านี้กองเองแล้วก็แบบทุกคนยิ้มอ่ะผมก็เลยพูดกับคอนติเนียว่าถ้าออกอากาศไปเนี่ยคนดูต้องรักคาแรคเตอร์2 คาแรคเตอร์นี้มากๆแน่ๆเลอืย มมากพี่เอกมาโอ้กสุดแบบว่าสุดๆจริงคนดูต้องรักคาแรคเตอร์ทั้งคู่นี้มากๆเลยอ่ะคือแบบคิดมันมีความน่ารักส่วนแบบตัวคุณทีก็มีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่ง
ซึ่งใช้เสน่ห์ออกมาคนละแบบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกแบบตอนนั้นก็พูดจำได้ประมาณครึ่งเรื่องประมาณแบบถ่ายพอเห็นเหมือนน้องแม่นกับคาแรคเตอร์นี้แล้วอะหาเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเออพอถึงวันนั้นอะรู้สึกแบบโอ้ยคนดูต้องรักคาแรคเตอร์นี้มากไม่รู้หรอกมันจะดังหรือไม่ดังแต่รู้สึกว่าถ้าใครได้ดูอะต้องรักสองตัวละครนี้แน่ๆอืเลยมอืมอืมไม่ใช่อืแค่สองมแคสนี้แน่อืมๆใช่ไหมพี่จริงเอกใช่ไหมขออนุญาตไปต่อขออเออนุญาตไปต่อยังไงพี่เอกยังไงขออนุญาตไปพูดถึงแคสอีก2 คู่เอจะไม่พูดถึงก็อไม่ได้ทำไมได้เลยคถึรับยินดีงเป็นอยากพูดถึงน้องสองคนวิลเลียมเฮนี้เหมือนกันสและทำไมถึงเป็นเพิร์ s เซนต้าครับเออเอาใครก่อนดี ได้หมดเอาวิเลยครับ ลเลียมเอสก่อนเอาเพอร์ซันต้าก่อนไหมอ่ะแล้วแซเอานต้าวิลเลียมเอก่อนสก่อนฉันขอคุณโรมก่อน คุณโรมก่อนอืม ฉันก็คืออยากเก็บไว้เป็นไฮไลท์คุณโรมนะจากจากเอสก่อนละกันจากเอสเนี่ยครับคือเริ่มต้นจากเอสคือเรามองว่าบทคุณโมกเนี่ยคือบทที่ดีมากๆคือจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่เป็นผู้ช่วยเฉยๆเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นทุกอย่างเขาแล้วคนเนี้ยต้องมีจังหวะ acting ที่ละเอียด อืมอืมเขาจะต้องเก็บทุกอย่างเขาจะต้องอยู่กับเรื่องเขาจะไม่ใช่คนที่คือเวลาผมบีฟบอดี้การ์ดเนี่ยผมจะบอกว่าบอดี้การ์ดไม่มีสิทธิ์มีความรู้สึกอะไรกับคนทีเลยไม่ว่าจะตลอืมกหรือมีหน้าที่แค่สอดส่องความปลอดภัยถ้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็คือยืนเพื่อเกิดเผื่อมีเหตุแต่คุณโมกไม่ใช่บอดี้การ์ด100%คุณโมกเป็นทั้งอืมมือเป็นทั้งเพื่อนและต้องปกป้องคุณทีด้วยในทางอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้อง มีการเล่นที่แบบทุกทุกเวลาทุกวินาทีเก็บอ่ะทุกเม็ดเล่นหมดอ่ะต้องเก็บทุกเม็ดได้ทุกเม็ดแล้วรู้สึกว่าเอสทำได้แล้วลุคเอสมันใช่มากเลยอะคนที่จะแบบใส่ชุดเป็นบอดี้การ์ดถือปืนอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบลุคลุคมันได้อ่ะลุคแบบเห็นภาพเขาและเห็นภาพเขาใส่แว่นด้วยตั้งแต่ต้นดีไซน์คาแรคเตอร์ตัวนี้ใส่แว่น เอ้อืย มแบบดีไซน์ไว้เลยแบบตัวละครเนี้ยใส่แว่นจะออกมาขโมยซีนเสมอ แล้วก็จะต้องหล่อมากหล่อไม่แพ้คุณทีเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยเอคือแบบอรู้สึกแบบคนนี้จะเป็นใครอย่างเงี้ยโดยที่ตอนที่อ่านนิยายแรกๆโมกจะโดนหึงบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยโมกจะโดนคุณทีหึงบ่อยๆแล้วก็พอมาคัมอัพว่ามันที่จริงแล้วคุณโมกเขาก็มีคู่ของเขาอยู่ก็คือน้องเอชาย อก็เริ่มไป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 ศึกษาอันเนี้ยอ่านเฉพาะแบบเป็นเรื่องย่อของใจเย็นของหน่อยคุณโรมซึ่งเป็นอืมเป็นเป็นนิยายคู่กันอะไรเงี้ยครับครับอืมซึ่งซึ่งในไทม์ไลน์ของใจเย็นหน่อยคุณโรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดก่อนมิสติมันเป็นอืเรื่องสอืมัยมมอืโลกเป็นนักมเรียนตอนที่ยังอยู่ที่ประเทศอีกประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยครับ อืมอ่าความเป็นปมความเป็นเด็กเอเชียที่อยู่ในท่ามกลางเด็กฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณโรมก็เป็นลูกครึ่งรัสเซียเหมือนกับคุณทีใช่ไหมครับเพราะจริงๆในนิยายคุณทีก็เป็นลูกครึ่งไทยรัสเซียเนี่ยอ่อืามแล้วก็มันก็จะมีปมอื่นๆซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้มันอาจจะมีประเด็นที่ไม่ได้สอดคล้องกับการปรับของเรามาแล้วในเรื่องของการเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องวัยเรียนในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็อยากรู้คาแรคเตอร์ว่าพื้นฐานของคุณทีกับคุณโรมกับคุณโม่เขานิสัยยังไงจากนิยายเรื่องนั้นแล้วก็พอคราวนี้พอมันมีโรมไม่พอมันมีโมกมันต้องมีโรมเนี่ย ก็เลยคือในนิยายเองเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ของตัวโรโมกแบบมีน้ำหนักอะไรมากมายนะเพราะว่ามันเป็นเล่มของคุณทีเนาะอืมก็ก็คิดอยู่ว่าตัวละครโมกเนี่ยจะมีโรมไหมอือ่าอืมจะมีจะถูกมาดีดีอ่าจะถูกกล่าวถึงไหม ก็คือเอสมาคุยในตอนต้นก็ไม่ได้คุยในเงื่อนไขว่าจะมีวิลเลียมมาปรากฏตัวในเรื่องหรือไม่อย่างไรคือคุยกับเอสในฐานะที่เป็นโมกของคุณทีอืมเป็นอ่โมกของาบ้านอาร์เซนีนี้อย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งเอสก็สนุกชาเลนจ์ตัวเองสนุกกับบทตั้งแต่ที่ไม่ได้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 รู้เรื่องว่าเอ๊ะ
จะมีเลี่ยมมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า นั่นก็รู้สึกว่าในนิยายอะมีโรมมาที่มาที่มาที่กรุงเทพเนี่ยมาในปรากฏตัวในเรื่อง ก็เลยคุยกันกับทีมแล้วก็ไปคุยกับพี่ถามว่าเฮ้ยถ้ามันมีอ่ะมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะอืม มากเลย พี่ถาก็ให้ไอเดียมาว่าถ้าก็ไม่ต้องไปไปปรับตรงนี้มากมายก็คือถ้าน้องจะต้องมาก็ก็ก็เป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอ่า เราก็เลยคิดแล้วว่าเราจะมาด้วยวิธีการไหนดีอะไรเงี้ยอ่า อืม แล้วก็มาในมาในเส้นเรื่องที่มันปรับลงไปแล้วเนี่ยในความเป็นวิลเลียมความเป็นเอสเข้ามาด้วยเนี่ยเราจะทำไงให้ตัวละครเนี่ยยังเป็นตัวละครโมกยังเป็นโมกอยู่แบบนั้นโรมก็ยังมีความใจร้อนทำเลย อืไม่มไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะมีความกลัวกว่าโมก็สังเกตได้ว่าโลมเขาจะไม่กลัวอะไรเลยฟังเขาแบบคุณดีเป็นไรไม่ต้องเครียดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม เอออืมไม่กลัวทุกอย่างฉันทำได้หมดฉันรับมือได้หมดเนี่ยเขาจะมีความพร้อมจะเป็นผู้นำของอาร์เซนีคนต่อไปได้แบบอืม อืความมเด็ดเดี่ยวทะเยอืมความความ ambition ทะเยอทะใช่ยานใช่นี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมเก็บคาแรคเตอร์นั้นไว้แล้วก็เอามาเวิร์กกับบทแล้วก็นั่งประชุมกันแล้วก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับอืม อืม มีแบบเบื้องหลังการถ่ายทำของวิลเลียมเอสสนุกมาเมาไหมเนี่ยโอ้ยวันที่วิลเลียมมาวันวันแรกเนี่ยคือวันที่เราไปถ่ายที่ทะเล อืที่มที่เห็นตัวอย่างว่าเขาจะไปปรากฏตัวอยู่ที่ทะเลรู้สึกแบบว่าโอ้เอสไม่เหงาแล้วอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อการเสิร์ฟแต่แบบรู้สึกเลยว่าเอสมีเพื่อนละอะไรอย่างเงี้ยอืเออม เอสไม่เหงาเลยอะคือปกติเนี่ยคือถ้าซีนเอสเข้าเอาเอสก็จะแบบ energy เตรียมตัวมาดีมากแต่พอพาร์ทที่ต้องถ่ายคุณพีทเดี่ยวหรือคุณทีเดี่ยวหรือคุณพีทคู่กันในบานที่ไม่ได้มีคุณโมเข้าด้วยเนี่ย คุณโมกก็จะไปเอ่อเล่นกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่พอมีวิลเลียมมาวันนั้นรู้สึกโอเคเอสไม่เหงาแล้วเอสแบบมีรูปมากมายถ่ายรูปเล่นกันทั้งวันอะไรอ่อย่างเงี้ยอ่าฮะา น่ารักก็รู้สึกเราก็เลยว่าแบบม็อบเนาะ ใช่แต่ก็รู้สึกเลยว่าโอเคไม่เหงาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกอืว่ามเขามีเหมือนเซฟโซนอะมีพาร์ทเนอร์อะอืแบบคนที่มแบบเออมีแบบมีโรลเป็นของตัวเอง ว้ายอยากจะชามีพวกแบบเลนจ์เอชกับวิลเลียมจังเลยในการแบบวันไหนลองโชว์รูปสิในคิวที่แบบไปถ่ายกันอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับถ้าเห็นว่าแบบหวานหวานถ้าเห็นแบบเคมีของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ช่วยเหลือกันเอ่อช่วยอธิบายให้กันเพราะว่าตัวเอสเนี่ยเขาอยู่กับเรื่องนี้มาเยอะกว่าอ่าก็คือแบบประมาณ70%80%ของคิวก็มีเอสทุกคิวอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ก็อืปรึกษามกันตลอดก็คือรู้สึกว่าเขาช่วยกันดีแล้วก็เห็นว่าเขาแบบเขาช่วยกันจริงๆอ่ะอืมหรือแม้กระทั่งซีนที่ต่อสู้เล็กๆกันบนเตียงที่เราดูไปแล้วอ่าอ่าอ่าคือจริงๆแล้วแบบจะตามันเป็นยคุณเอกการแบบโอ้โหแบบเขาช่วยกันมากเลยตรงนี้ก่อนนี้แต่จะอย่างนี้นะคือเขาจะแบบคือเห็นความเป็นพาร์ทเนอร์กันอะการช่วยเหลือกันอะว่าจะต้องทำยังไงให้สิ่งที่ออกมาได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม โอ้ยเขิน อืม ชอบอันแต่นี้ก็ก็เป็นคิวเขินไม่พอเยอะมากเออเราใช่มีอีกคู่ให้เขินด้วย ถูกถูต้องกครับเพรสอันนี้เซนต้าเป็นไงครับเช่นเดียวกันคือการคือเพอร์เซนต้าเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ในไพลอตเนาะอืมคเพราะรับฉะนั้นเนี่ย เอ่อเพราะตัวละครในในเรื่องเนี่ยมีตัวละครตะวันกับอรันที่มีผลกับความเป็นพีทมากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเล่าการไม่ไม่เล่ามีสองคนนี้ไม่ได้ ใช่เพราะว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทีและพีทมันเกิดมาจากสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมคราวนี้บทอะเขียนไว้ชัดเจนมากว่าแบบนางแบบคนเนี้ยแบบหน้าตาดีมาก อืบางมบางบรรทัดเขียนว่าแบบเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนบรรยายความเป๊ะของหน้าความแบบค
ความหล่ออะความอืแบบความดูดี มแล้วมันต้องเป็นคนที่แบบคนที่แค่เห็นหน้าหรือรู้จักก็คือแบบอยากจะไปพามามีวันไนท์สแตนอะไรอย่างเงี้ยก็โจทย์คือว่าแบบว่าคนเนี้ยต้องหน้าตาแบบในแบบคนนี้จะเป็นใครวะที่แบบดูปุ๊บหล่อเลยอือืมมก็เลยรู้สึกว่าเห็นภาพชัดมากว่าเป็นแซนต้า อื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 มมมเห็นภาพชัดมากบางนิยายบางหน้าเขียนด้วยซ้ำว่าแบบมีหน้าแบบสวยอือ่มอืามแล้วเรารู้สึกว่าใครบ้างในในที่เป็นน้องๆที่เราทำงานด้วยแล้วแบบอยู่ในจัดในหนุ่มของผู้ชายที่แบบหน้าตาแบบน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมก็ชื่ออันดับหนึ่งเนี่ยก็คือแซนต้าอืตั้งแต่แรกมแล้วก็เลยเรียกแซนต้ามาคุยคราวนี้บทเนี้ยมันต้องมาพร้อมกับคุณตะวัน ผู้บทชีวิต สวรรค์ตัวอืมซึ่งเรารู้สึกแบบว่าก็เลยต้องลองคุยกับทั้งคู่เนาะแล้วทั้งคู่เนี่ยโอ้ก็ไว้ใจกันแหละก็แบบโอ้ยพี่เพีอืยรมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีความแบบอธิบายเรื่องแหละว่าเกิดขึ้นอย่างนี้นะคาแรคเตอร์เป็นอย่างนี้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 ซึ่งซึ่งก็รู้สึกว่าแบบเออสองคนนี้มาก็รู้สึกชอบชอบเคมีเขาเหมือนกันแต่มันคนละอืแบบมสองคนเนี้ยเขาจะมี energy ของการชอบแกล้งกันชอบแซวกัน แย่กันอย่างนี้เหรอฮะแย่กันตลอดทั้งวันอุ้ยแล้วแบบแล้วพูดเหมือนกันแต่ตอนนี้พูดจาเหมือนกันมากคือเพิร์ทจะมีสำเนียงได้พี่โอเคพี่ได้ครับพี่ได้ครับพี่ตอนนี้ซันต้าก็พูดเหมือนเพิร์ทอะตอนนี้รู้สึกว่าซันเอ้าต้าพูดเหมือนเพิร์ทแล้วแล้วใช่แล้วได้ครับพี่แล้วก็ชอบชอบแกล้งกันอะชอบแซวหยอกกันหยิกกันแซวกันพี่ลองเรียกพี่ว่าดิแซวให้พี่ลองเรียกอันนี้ด้วยชื่อที่คิดว่าอีกคนหนึงจะไม่ชอบอ่ะอันนี้ก็จะอืเอาคืน มพี่ลองเรียกเพิร์ดพี่เพิร์ดว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สลับกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันคือแบบว้ายอยากรู้เลยอ่ะเออยากอรู้คำนั้น คือแบบว่าแบบเนี่ยแบบเขาจะแกล้งกันทั้งวันแล้วมีแต่อารมณ์ดีอ่ะเขาไม่เคยเข้ามาในกองด้วยอารมณ์ที่แบบขุ่นขุ่นมัวมัวอืเออเคือเหมือนออเขามาแบบมันดูแฮปปี้ตลอดเวลาแล้วพอซ้อมเนี่ยก็จะเหมือนกันยังติดแบบแกล้งแซวกันบางทีพี่แบบไม่เล่นละไม่เล่นละอะไรอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่ามันจะขำกันนะเพราะมันซ้อมมันชอบแย่กันแล้วมันชอบขำกันแต่ว่ามันแปลกครั้งที่สองคนนี้พอเข้าซีนจริงอะตึงเล่นคือตึงเลยอะแบบเล่นได้สุดๆอะไรอย่างเงี้ยอืทีนี้แค่เอาอันเนี้มยขออันนี้ลดลงอันนี้มากขึ้นอะไรทีเนี้ยแต่ว่าโดยรวมแบบพอถึงเวลาทำงานจริงๆอ่ะโอ้โหคนละคนเลยอ่ะรู้สึกแบบ อืม Amazing กับเอ่อพาร์ทนี้ของสองคนนี้มากๆแล้วก็ประอืทับใจมากมๆจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออทำไมแบบมันทำได้จริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีซีอืนมยากๆรออยู่ในครึ่งหลังของสองคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืแล้วก็แบบมเออเขาเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็โดยเฉพาะแซนต้าเนี่ยผมจำได้เลยว่าช่วงที่น้องมีเอ่ออุบัติเหตุอ่าคอ่รับตกเขาาแล้วคิวถ่ายแล้วก็การที่ได้บอลพูวินเพิร์ซแซนต้าตรงวันกันเนี่ยมันเป็นอืมยังไงก็เรื่องยากต้องถ่ายอ่ะ จ้ะ อืม แต่ก็เลยแบบ ยากถามไปทางพี่แอดก่อนว่าน้องไหวไหมถ้าน้องไม่ไหวก็ต้องยอมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าน้องไหวเพราะว่าน้องบอกว่าเป็นแค่นี้ไม่เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ก็น้องก็ส่งรูปมือในเฟือกอ่อนมาให้ดูแล้วมันจะไม่ไหวยังไงแล้วเราจะคิดว่าอลันเป็นอะไรในเรื่องอลันไปเดินไปทำอะไรมาถึงได้มีมือเป็นโดเรมอนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ ทำยังไงดีก็แบบว่าปรึกษากันหลายทีมากก่อนที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็มาแล้วก็เต็มที่สุดๆแล้วจนเราแบบเกรงใจอ่ะเพราะว่าเราก็กลัวว่าน้องเจ็บหรือปวดหรือว่ามันจะทำให้การหายของน้องช้าลงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าอืมสวัสดิเพราะว่าภาพนักแสดงเนอะเพราะว่าน้อพี่เอกเนาะงไม่ได้อย่างที่บอกน้องไม่ได้มีชีวิตเพื่อเป็นอารันอย่างเดียวอ่ะ
น้อเองเป็นอหลายบทบาทที่จะต้องรับผิดชอบพี่ก็เลยพยายามว่าถ้าใส่ผ้าห้อยอย่างนี้เรื่อยอะมันจะยากพี่ก็จะถ้าพักเนี่ยพี่จะเอาตัวไปให้น้องวางแขนตลอดเลย อืม เออือว่ามแบบเอาวางน้องก็จะเกรงใจเพราะว่ากลัวว่าพี่จะหนักหรือพี่จะเมื่อยแต่พี่รู้สึกแบบพี่ขอเถอะเพราะว่าพี่มาเลยพี่อยากให้แบบเอาสมาธิไปอยู่กับเรื่องหรือกับบทหรือกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องมานั่งพะวงว่าอุ๊ยอยากได้ผ้าหรือแต่เกรงใจพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่าก็เลยรู้สึกแบบน้องเต็มที่มากๆเลยแล้วก็วันนั้นก็รู้สึกว่าจะถ่ายไม่ได้ไม่ได้ตามซีนที่ที่ตั้งใจไว้เพราะว่ารู้สึกว่าแบบแบบมันน่าจะไม่ดีต่อต่อการหายของน้องก็เลยแบบว่าถ้าที่คอเซนต้าเดี๋ยวเราก็จัดการกันเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอืซึ่งก็อืมมน้องแบบจริงเหรอครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่ายอย่างอื่นถ่ายได้วันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วพี่มาเปิดดูข้อความขอโทษมากๆเลยนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยยังมาแบบโอ้รู้สึกผิดอะไรโหอย่างอืเงี้ยว่ามไม่เลยถ้าถ่ายต่อไปคนที่รู้สึกผิดมันจะกลายเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย เอ เอออเออดีช่วยดีช่วยให้พี่ไม่รู้สึกน่ารักผิดเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักน่าน่ารักน่ารักรักเออือน่ารัมกเนาะแล้วก็คุยก็มาสมแล้วเขาเยอะแล้วเนี่ยคู่กับคุณเพิร์ดพี่เพิร์ดอุ้ยอ่ะเนาะลุงเออต่อเลยครับคุยกันมาเยอะแล้วก็เลยอยากรู้ว่าซีรีส์ก็ออนมาสักพักแล้วเนาะอยากรู้ว่าพี่เอกอะชอบซีนไหนมากที่สุด เออ ตอบยากมากเลยอ่ะไม่ได้แบบตอบดารานะ เข้าใจเราดู เลยเพราะว่า EP 1ก็ชอบมาดู EP 2ก็ชอบคือตอนนี้ดูไปถึง EP ที่ล่วงหน้าไปจากทุกคนแล้วเนี่ยก็ยังชอบมันอาจจะแบบเป็นการชอบที่คนละเวกันมากกว่าครับอืมอืมมันชอบมันชอบอันนี้เราชอบที่ว่าอุ้ยมันมีบางซีนที่อาจจะเป็นรสชาติใหม่ๆที่เราไม่ได้เห็นใน5 EP แรกซึ่งอืจะไปอยู่ในมอะไรอย่างเงี้ยอ๋ที่แบบออุ้ยมีสีนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราติดตามกันอุ้ยอืหรือแบบมว่ามันจะมีบางซีนที่เรารู้สึกว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจนแบบซีนนี้มันเป็นอย่างนี้ได้สักทีปุ๋ยมันเป็นไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันมีซีนมันจะชอบด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าถามว่าอารมณ์รวม5 EPนี้ชอบซีนไหน อืมฮึซีนไม่ใช่อารมณ์หรือเปล่า อะไรก็อย่างที่เราชอบด้วยเหตุผลที่เรารู้ว่าเราต้องผ่านอะไรเอมาออ่าครับแต่ถ้าแบบถอดทุกอย่างแล้วแบบในฐานะคนดูชอบซีนฝนตกอ๋ออ๋ออ่อืามเต้นรซีนนั้นเป็นซีนที่เส้นหลังคาสายฝนถ่ายทำไม่ตายแล้วง่ายเลยำอืมถ่ายทำไม่ง่ายสุดๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องฝนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบไดร็อกมันยาวมาก อืมหลอกมีไดนามิกสูงมาก เดี๋ยวจะแซวเดี๋ยวจะหล่อเดี๋ยวจะแซวอีกแล้วเดี๋ยวจะตลกอีกแล้วเดี๋ยวจะไปอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องมันมีหลายอย่างต้องโฟกัสมากๆในซีนนั้นอะไรเลยอืมจริงๆแล้วอะเอ่อฝนไม่ใช่เรื่องที่ยากที่สุดของซีนนั้นนะครับจริงๆสิ่งที่ซีนนั้นคือการต้องมาเคลียร์เรื่องไดอะล็อกเรื่องความต้องการให้ไดนามิกการพูดยาวๆเนี้ยมันน่าประทับใจตั้งแต่เห็นบอดี้การ์ดวิ่งตัดหน้าอ้าวยังไม่กลับเหรอฝนตกฉากฝนตกจะเห็นบอดี้การ์ด2 คนวิ่งตัดหน้าไปอ่ะยังไม่กลับนี่นาโทรศัพท์มาปุ๊บอ้าวมาอยู่ข้างๆตัวเขาทำอะไรเราวะเขาเอามือไปทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมคือแบบเพราะมันเกิดมาจากโมเมนต์นี้มันมาหลังจากที่คุณทีได้บอกชอบพีทไปแล้วอ่าอืมว่าก็คงเป็นเพราะฉันชอบเธอมั้งอะไรเงี้ยอืมอืมซึ่ง อืมความรู้สึกต่อการที่จับมือมาเช็ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เขาจับมือเป่าในEPที่ 1มันบ้าอะไรเนี่ยอ่าฮะอืมมันจะต้องแบบเพราะวันนี้เราจักเขาแล้วอะเรารู้จักเขามาแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยซีนนี้เนี่ยโอ้โหเราถ่ายกันหลายคัด
หลายเทคแต่ว่าเอาเข้าจริงชอบทุกเทคเลยอ่ะอืม อืชอบทุกเทคมชอบทุกคัดเลยด้วยซ้ำแต่แบบอุ้ยอันนี้ก็น่าใช้อันนี้ก็น่าใช้อันนี้ก็น่าใช้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกแบบเออประทับใจรีซีนนี้แล้วพอออกมา EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่แบบฉากเนี้ยเป็นฉากที่สกอร์ดีมากตอนที่วิ่งออกมาข้างนอกอืม เรารู้สึกแบบโอ้โหถ้าเราคิดเป็นคนดูเฉยๆอ่ะคือแบบมันมีความสุขอะมันมีความใจฟูอะไรบางอย่างมันมีการแล้วมันเป็นการเรียนรู้อ่ะพี่ชอบฉากทุกฉากที่ตัวละครได้เรียนรู้อ่ะ อ่าการเรียนรู้อยู่ในซีนอะอะไรอย่างอืเงี้ยจะชม อบซีนแบบนี้มากๆตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรคือแบบว่าตัวละครได้ค้นพบความจริงมี moment of truth อะไรเกิดขึ้นเนี่ยพี่จะชอบฉากแบบนี้มากแล้วพี่รู้สึกว่าซีนเนี้มันมี moment of truth ในใจคุณทีอืมที่ที่ที่เด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบออกมาแล้วได้ได้ได้อย่างใจอะไรเงี้ยอืในฐานะมคนดู แล้วก็ได้อย่างใจคนดูด้วย จริงจริ อืงมแล้วซีนยากๆนะครับพี่เอกซีนที่ยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายมาซีนที่ว่าซีน ออกหรือยังนี่ออกไปแล้วก็จริงๆมันมียากหลายแบบแต่ว่าถ้ามีอยู่ซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่ยากเหมือนกันก็คือซีนที่มาคุยหลังจากที่มาคุยเรื่องอยากที่ฉันทุบบ้านให้เล็กลงหรอที่หลังที่บ้านพักตากอากาศอ่อ่าอ่าอืาอ่าอ่าอ่ามแล้วก็คุยเรื่องว่าเราไม่เหมือนกันอืมคือซีนนี้มันมีประมาณประเด็นที่ปกติซีนหนึ่งเนี่ยมันจะมีประเด็นอยู่ประมาณสักไม่เก่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน3 ประเด็นอะเรื่องขอโทษเรื่องนี้นำไปสู่อันนี้แล้วจะชวนไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ซีนนี้มันมีบุลเลตอย่างเงี้ยประมาณแบบ6 ขบโอ้มาเรื่องนี้แล้วมันไปเรื่องอื่นต่อมาถึงอืปมในมใจมาถึงชนการใช้แรงงานเพื่อแลกกับเงินการอืมคุณแล้วมันไปต่อคือจริงๆแล้วว่าซีนมันคือซีนเดียวกันนะครับตั้งแต่เดือนนี้แล้วก็ไปนั่งคุยเรื่องกระดองเต่าอืมอืมอืมที่จริงมันคือในบทเนี่ยมันคือไม่ใช่ที่กระดองเต่าที่บอกว่าเธอก็จะเอากที่พูระดองเต่าดที่พูดเธอจะเอาที่พูดกระดองเต่าเล่นที่อ่าสนามนะคือจริงอ่ะในบทเนี่ย 5 หรือ 6 หน้าเนี่ยมันเป็นซีนเดียวกันหมดเลยอืมอืมแล้วอย่างที่บอกพอมันมีคาเบ็ดเนี้ยเยอะมากอ่ะมันแบบมันเหมือนแบบมันใช้ energy สูงมากสำหรับนักแสดงอืมเราเคยถ่ายซีนนี้ก่อนหน้าที่จะได้ดูนี่แล้วด้วยครั้งหนึ่งซีนนี้อืมแล้วเราก็ค้นพบว่าไม่ได้อืเหนื่อยมเกินไปแม้กระทั่งไม่ใช่คนเล่นนะคนดูคนดูอืใช่มมันเหนื่อยเพราะว่าคาเบ็ดมันเยอะมากแล้วคนดูจะจับอะไรไม่ได้เลยว่านี่จะประทับใจอะไรหรือจะโกรธหรือจะเข้าใจหรือจะเชียร์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ซีนเนี่ยมันแบบมันอยู่มันอยู่คนละที่กันก็เดินขึ้นมาหน่อยให้รู้สึกว่ามีอะไรที่ให้คนทีรู้สึกแบบไม่อยากแทนเป็นอาชีพที่ไม่สามารถจะลาออกได้ด้วยซ้อืมำไม่อยากจะเผยก็เดินหนีมาอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อจะทำให้ไดนามิกของซีนมันมีเยอะขึ้นสมูทอืขึ้นมอืแล้วก็มไม่รู้สึกว่า แบบมากำลังพูดอะไรที่ยาวตั้ง6 หน้าเนี่ยให้คนดูฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วก็มาเวิร์กแต่ละบรรทัดหาความต้องการเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนบีทตรงไหนคือวิธีการใหม่จังหวะนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยก็มาทำกันใหม่ก็พอเคลียร์ขึ้นก็เลยแบบเออซีนนี้ตอนที่จะดูออกเป็นภาพเนี่ยแบบลุ้นมากเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ่ายทำก็ยากเพราะพอเราทำ2 คาเฟ่อะมันยากเพราะในเรื่องอะมันคือเช้ามากๆเรียกว่าเช้ามืดถูกไหมครับอืมอืมเออเช้ามืดเนี่ยถ้าเราจะถ่ายจริงๆอ่ะเราก็คือเหตุการณ์ที่อยู่ตรงระเบียงเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณสมมติว่าตีต่างว่า6 โมงอืมตี 5:50อะไรอย่างเงี้ยถึงประมาณ6 โมงแล้วตรงเนี้ยจะค่อยๆสว่างขึ้นตรงที่อยู่ศาลาเนี่ยอืมอาจจะต้องค่อยๆสว่างขึ้นแต่ถ้าเราถ่ายเวลาเช้าจริงๆอ่ะมันจะไปไวมากอืมอือืมมแค่มันอาจจะแบบพูแวดบเดียว3 ประโยคอ่ะมันอาจจะสว่างขึ้นจนสสุดว่างแล้วๆแล้วยิ่งถ้าเราต้องเทคหรือต้องเปลี่ยนคัทจะยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย อืมทีนี้เราถ่ายกันแบบย้อนหลังนะครับ
เราถ่ายอืตอนถ่ายตอน อ๋อ เย็น ถ่ายตอนเย็นแล้วเราต้องถ่ายตอนที่สว่างมากๆก่อนก็คือ ม อืม หลังก่อน อืม ที่มานั่งคุยกันเรื่องว่า คุณไปกับผมไหมผมได้เรียนรู้ชีวิตอันว่างของคุณแล้ว อืม เราค่อยมาถ่ายตอนที่มันมืดลง ทวายไลท์เพื่อให้เป็นตอน ตอน ตี เช้า ห้า มืด 50 อืมอืม ซึ่งมันยากสำหรับนักแสดงเพราะมันถ่ายผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายเหตุอย่าง อื เงี้ย ม อืมใช่ ตอนจะต้องจำว่าที่เดินมานั่งเนี่ย ด้วยความรู้สึกดีกรีประมาณเนี้ยตอนเดินออกจากไอ้ถ่ายซีนที่ถ่ายทีหลังนะก็ต้องเดินออกเพื่อจะส่งให้เป็นเดือนเดี ค ยว วาม กัน ต่อเนื่อง อื เนาะ มอืมอืมโอ้ เรา โห ถ่าย ยากจริง ย้อนหลังกันอ่ะมันแบบมันผิดธรรมชาติอ่ะอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่ แต่ว่าเราที่จริงเราจะเป็นถ่ายในถ้าเป็นถ่ายอินดอร์มันจะง่ายเลย แต่ซีนนี้มันต้องพูดถึง เออคุณต้องมาเห็นสวนต้องมาเห็นบ้านคุณใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า แล้วมันก็อาจจะดีกว่าที่เราจะได้เห็น อืม แสงที่ค่อยๆสว่างขึ้นในซีนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเออความเนี่ยแหละครับผม ความ พูดอะไรหน่อยได้ไหมครับพี่เอกคุณเอ ค ก รับ คือจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ยากหรอกคุณเอกแต่ว่าคุณเอกละเอียดไง ก็เล่นซะแบบว่ามันตายยากเลยทีเนี้ย เพราะว่าฟังมาปุ๊บเนี่ยไม่มีตอนไหนที่ไม่ละเอียดเลย การตี ถูก แค่ไดนามิกแบบว่า ต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง แล้วอยากได้อะไร หนักเกินไปก็ไม่ได้เบาเกินไปก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยแล้วต้องมานั่งไล่เรียงใหม่ แล้วประกอบไปกับวิธีการถ่ายทำอีก อืม อันเนี้ย โอ้ยที่สุดละ สุดจริง ๆ มันถึงออกมาขนาดนี้คุณเอกมันดีมาก จริง มันถึงคนดูจริง จริง เราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผลงานเรื่องเนี้ย มันมาแบบโอ้โหไปถึงคนดูสุดๆ แล้วเราติดตามผลงานคุณเองมาโดยตลอดเนาะตั้งแต่ ครับ ก่อนหน้านี้เราก็มาเรื่องนี้ และรวมถึงเราก็ได้เห็นไพลอต2026 ด้วยคุณเอก ใช่ โอ้ยจู้ เราจะ มา ได้ดูกันมกรานี้เลยใช่ไหมครับ คุยแล้ว โอ้โห ขอสรุปแทนคุณเอกลิสหนึ่งเดี๋ยวก่อนเขาต้องไปทำเวอร์ทัวร์ด้วย อย่าเพิ่งก่อน พี่เอกถึงกับโอ้โห คือมันออกมาแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหแต่ละซิกเนเจอร์คุณเอกชัดมากเนาะ อืม ก็เลยอยากให้คุณเอกฝากผลงานหน่อยครับ ว่าปีต่อไปมันจะเป็นเรื่องนี้แล้วทำอะไรแบบไหนยังไงไว้แล้วบ้าง แล้วเราจะได้เห็นจู้มาร์กแบบไหนอย่างไรเงี้ยคือผมเคยร่วมงานกับจูมาร์กมาแล้ว ครับ ครับ รู้แล้วว่าเขาทำอะไรได้ประมาณไหน อื อื ม ม ในวันนั้นน่ะก็คือวันที่แรกๆที่เขาเพิ่งมาคู่กันจากเรื่องแรกคือ Cherry Magic ใช่ครับ แต่ในวันนี้เขาถูกรับฝีมือไปเยอะมากคือ อืม แล้วยังไม่ใช่รับฝีมือในเชิงฝีมือการแสดง แต่เป็นการรับฝีมือในเชิงของความเข้าขากันความ อืม เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าเออท้าทายดีเหมือนกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรื่อง21เนี่ยโจทย์ก็คือแบบว่า เราทำเรื่องที่แบบฟีลกู๊ดแบบฟีลกู๊ดแบบตะโกนเนี่ยมาแบบ2 เรื่องติดละอะไรอย่างเงี้ย อืม คือ เรื่องเนี้ยมันเรื่อง21เนี่ยมันมีความแบบคิดถึงตัวเองตอนเราทำเรื่องทฤษฎีจีบเธอ อ่า อืม แต่ก็รู้สึกว่าก็คิดถึงพลังงานดีๆที่ซ่อนตัวอยู่ในตัวจู้มาก็เลยจะคิดว่าจะบาลานซ์ให้จุดเอ่อจุดความอารมณ์ดราม่าให้มันสนุกนักแสดงที่จะได้เล่นท้าทายตัวเอง อืม แต่ก็ยังรู้สึกบวกและมีพลังบวกซ่อนอยู่ในงาน เพราะว่ามันคงเป็น อื เป็น ม เป็นเป็นตัวเป็นตัวของพี่ไปแล้วอะว่าแบบ positivity มันต้องมีอะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ อืม พี่รู้สึกว่าการส่ง positivity มันคือพลังอันวิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่านั่นแหละ คิดถึงตัวเองตอนเราทำทฤษฎีจีบเธอในความเอาใจช่วยตัวละครในการอ่าที่แบบ อ่าอ่า ในการที่จะลงลึกไปกับแผลตัวละครหรือว่าปมต่างๆการเอาชนะปมเหล่านั้นของตัวละครเอาใจช่วยตัวละครอยากเติบโตไปกับตัวละครแบบแบบที่เราเคยทำตอนนู้นอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกเรื่องนี้มาทำแล้วก็รู้สึกว่า2 คนนี้เขาพูดกับพี่ว่าเขาอยากเล่นอะไรแบบนี้ อื เพราะว่าเขา ม เขาก็เล่นเรื่องแรกเขาก็น่ารักเนาะหรือ ครับ ครับ ยิ่งไฟฟ้ากับวายก็ชัดเจนมากก็คือน่ารักอะไรอย่าง อื เงี้ย ม รวมถึงโรแมนต์สแกมเมอร์เนี่ย
แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะพูดถึงเรื่องที่โตขึ้นเรื่องของมีการเรื่องพูดถึงการแต่งงานเรื่องของสแกมเมอร์เงี้ยแต่ว่าเนื่องจากพี่ก็อ่านบทของโรแมนต์สแกมเมอร์อยู่เนี่ยก็รู้ว่ามันก็ยังมีมวลรวมของความเป็นแบบเป็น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 คนน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อื อื ม ม ไม่ได้อยากทำให้เขาเป็นคนไม่น่ารักนะครับแต่อยากทำให้เขาได้เห็นเฉดอื่นๆของสองคนนี้บ้างอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่า อืมน่าดู ถ้าไฟฟ้าวายมันชัดมากอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่า เจอ ฮะ เกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยหันองศาอื่นๆให้คนดูได้เห็น มันก็เป็นความท้าทายของพี่เหมือนกัน อืม อื มีแน่ๆแล้วผมเชื่อว่าแบบว่าน่าจะออกมาดีมากแน่ๆคุณเอกจะติด และ ตาม ที่ แน่ ชอบ นอน มา ครับ ก หวังว่า ที่ชอบมากคือเอาจู้มาร์กมาเจอกับพี่เกษพล อันนี้เลิฟ เลิฟ ก็คือ มาก ก็คือเป็นคนขโมยแมวชาวบ้านงี้ แรง ไม่ แร เป็นไรง ตอ มาน นี้ ก เขามีของตัวเองละ โอ้ เอ้ ย ย เขิน โอ้ยคุณเอกก็คือใช้เวลามานานนะครับ เราคุยกันนานมากเนี่ยเกินแบบเกิน นา ชั่ น วโมง มา แล้วนะ ก แต่ คือ ส เหมือ นุ น ก แป๊บเดี มาย ก ว ฟังเพลินมากเหมือนแป๊บเดียวมาก ครับ ๆ กลับมาในคำถามสุดท้ายแล้วกันครับ ครับ เรายังเหลืออีก5 EP ครับ ไอ้พี่ พลาดไม่ได้แน่ๆ พลาดไม่ได้แน่ๆ ทิ้งบอมไว้ให้คนดูสักหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห ทำไมจะไม่ถามว่า EP ไหนพลาดไม่ได้เพราะห้า EP นี้ยังไงก็พลาดไม่ได้แน่ๆแต่เพราะอะไร5 EP เนี้ยถึงพลาดไม่ได้ นิดหนึ่งได้ไหมฮะ จะได้เห็นอะไรของปอนจะได้เห็นอะไรของภูวินอะไรอย่างนี้ไหมหรือยังไง ที่มันเป็นไฮไลท์เลยอย่างเงี้ยครับ อืม เรื่องยังไม่หมดแน่ๆนะที่บอกว่าเรื่องยังไม่หมด ว้ายตายแล้ว คือคือยังมีเรื่องราวที่ยังต้องต้องฝ่าฟันกันอยู่ อืม เออ อืม แล้วก็ EP สุดท้ายนี่ต้องดูเท่านั้นนะ ว้า เท่านั้น โอ้ย ต้องดูสดเท่านั้น ไม่ดูกลบ EP สุดท้า คุ ย ณเอกคุณเอก EP สุดท้ายผมก็อ้นไม่อยู่อ่ะโอ้ยจะดึงหัวทิ้ง พี่ปอนพี่ปอน แต่คิด ไป ว่าสนุกอะสนุกก็คือคืออีครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีแบบสีสันใหม่ๆของเรื่องที่อาจ โอ้ จะแบบว่ามีซีนที่มันมันมันอีพีต้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้โลกของสองคนนี้ อือหืออือหือ EP 5เนี่ยเขาก็จบลงด้วยการเอ่อแสดงความรู้สึกดีๆต่อกันบนเรือใช่ไหมซึ่งมันก็ต้องต่ออีกว่ามันจะยังไงต่อ แล้วมันจะมันเป็นยังไงต่อเหรอ อืม มันไอ้กฎนั้นมันมีจริงหรือไม่มีจริง อื อื ม ม แล้วจะอะไรต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องให้ยังมีเรื่องให้ลุ้นอยู่อีกพอ เนาะ สมควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีของคู่ตะวันกับคู่อลันอีก อารานี่ตะวันกับอรัญญานีของผม อืม คุณเอกขอคำเดียวเลยขอแบบคำชี้ขาดคำเดียวเลยว่า จะทำให้คุณทีเป็นลูกเขยคนเปรตหรือไม่ เพราะว่าฝีมือการทำให้ค่ายเป็นลูกเขยคนเปรตของคุณเอกนี่คือออฟจุ๋ม ที่สุด ยังโดนด่าอยู่ทุกวันนี้ 10 ทุกวัน ปี นี้พอเป็นพระเอก มาแล้ว ธงแดงก็จะต้องมีออฟจุงไป ถูก ไอ้ค่ายยังต้องโดนตลอดกาล ถูก ไม่มีทางคุณทีไม่มีทางเป็นลูกเขยคนเปรต เย้ ทีไม่มีทางเป็นโปรดเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ย จริ จริ ง ง ก็ จ จริ ริ ง งก็จริงก็ แล้ว จ ก็ ริง พี่คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเอ่อตัวตัวภูวินจะเป็นเอ่อไอตัวปอนจะเป็นลูกเขยคนโปรดแม้กระทั่งภูวินเนี่ย ไม่ใช่คุณปอนสิต้องเป็นคุณทีนะคุณที เออ อาจจะไม่ใช่คุณทีที่จะเป็นลูกเขยคนโปรด แต่ว่าตัวของคุณพีชเนี่ย ก็เป็นลูกคนโปรดของหลายๆคนด้วยเหมือนกันเล จริ ย ง อืม ก็เลยคิดว่าแบบ รักทับอก คือแบบ โจทย์ที่ให้กับตัวเองไว้แบบ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม ว้า อืม จริงจริงจริง อันนี้นิ จริ ยาม ง นิยามตรงสุด รัก เล เลย ยอ่ะ อืม รักเลยอ่ะ จริง ๆ สุด ๆ ครับ เพราะว่าเราดูมา5 EP เนี่ย คือทุกครั้งยิ่งรู้จักยิ่งรัก ไม่ใช่แค่ทีพีชนะครับ
แต่รักเรื่องนี้ไปหมดเลยคุณเอก ครับ เนาะ และรู้แล้วว่าสาเหตุเรื่องที่ความรักมันส่งผ่านมาถึงเรามากๆ เนี่ย เพราะว่าคุณเอกเป็นคนละเอียดขนาดนี้ มองเห็นความสุขที่มันจะเกิดขึ้นจากผลงานนี้ที่จะต้องนำเสนอแน่ๆให้กับพวกเรา อันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกมากๆจริงๆ แล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการสละเวลามาพูดมาคุยกับเราตลอดเวลาเนี่ยที่คุยกันมาตลอดเนี่ยครับ ยิ้มตลอดเวลาเลยอ่ะ มีความสุขตลอดเวลาเลย เราเข้าใจจริง ๆ ว่ายิ่งรู้จัก ยิ่งรักตัวละครมากขึ้น จริง แล้วขอบคุณคุณเอกมากจริง ๆ ครับ ที่ทำให้พวกเราได้รู้จักความรัก แล้วก็ทำให้หัวใจของพวกเราได้เต้นอย่างมีความสุขจริง ๆ นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับคุณเอกครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคนดูเนี่ยนะจ๊ะที่ติดตามคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็เรื่องหน้าฝากติดตามผลงานของคุณเอกกันด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าเรายังมีสติหน่อยคุณทีมีอันทีอีก5 EP ยังอยู่นะจ๊ะฝากตามด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้นะถึงเวลาอันสมควรไหม ครับ นะ ไปแล้วจ้า ฝากกันด้วยนะจ๊ะแต่วันนี้พวกเรา6 คนรวมถึงคุณเอกด้วยนะครับคงต้องลากันแล้วเจอกันกับคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าฝากไว้ก่อนเนอะว่า21เชิญเป็นล่วงหน้านะครับ เจอล่วงหน้าก่อนเจอล่วงหน้าก่อน แต่วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดี บ ครับ ครับ คุณเอกขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ข ค อบ รั คุณค บ รับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ